ก็ได้เจ้าเจ้าก็ได้ไอ้พงไม้ยังนี่ไอ้พงไม้ยังยังเลยไอ้พงมาตอบเลยเจ้าเจ้าคงตอบเจ้าตอบใครก็มึนแล้วหรออ๋อไอ้พงตอบครับไอ้พงตอบนี่ก็หมดเกิดดีเนอะแต่ลูกผีอัมพวันนี่เกิดได้ยินอยู่หมดแล้วก้าหมดแล้วครับเลยจะเลยเจ้าน่าจะหมดแล้วเนาะฟังกันเอาม่วนลุ้นเอาเนื้อเจ้าลุ้นเอาสถานที่ใดที่จิตตคฤหบดีถวายได้ถวายให้เป็นสังฆารามคืออัมพาตกวันขอไข่ไอ้คงไอ้คงถูกอยู่คนเดียวเจ้าเป็นก็โธ่ดาวเหม็นแต่ว่าดาวเอาเลยอย่าเป็นว่าคือเอาว่าเฮาเคยมีนะเคยได้ยินเลยถ้าคนที่ถวายวัดนี้ก็บ่เคยได้ยินนะเนาะอยากจะมาอธิบายของกาจิบิดาที่คืออย่างนั้นค่ะข้อมูลมาถามก็ต้องอธิบายของค่ะหาวัดเลยเนาะข้อต่อไปเลยไปฮัลโหลนมัสการครับผูกแฟนพันธุ์แท้ครับมาต้องอธิบายก็ได้ครับเนาะคือมันเดากันเนี่ยเนาะม่วนดีครับเนาะครับนมัสการครับแต่ถ้าอธิบายเนี่ยมันจะได้ความรู้นะสำหน่อยว่าเมืองนี้เศรษฐีคนเนี่ยอยู่ที่ไหนมันจะได้มีข้อมูลเจ้าเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวไปตัวหาวัดฮะคนฟังเมื่อได้จำเอาไว้ผมเป็นอะไรก็พูดถูกต้องนะ ยังฟังยังมึดตึบอยู่เนี่ย อาจารย์สมัครก็บรรยายเนอะ ครับผม จริงๆแล้วเวลาหาคำถามมาถามเนี่ยต้องเตรียมอธิบายคำถามโดยว่าเราจะอธิบายจะได้ไปเจอคือข้อต่อไปถึงเวลาละปะ
พระสาวกใดออกบวชพร้อมกับพระอานนท์ก็พระนันทะขอพระอุบาลีขอพระศรีวลีงอพระนาคะสมาละพระสาวกใดออกบวชพร้อมกับพระอานนท์ก็พระนันทะขอพระอุบาลีขอพระศรีวลีงอพระนาคะสมาละเอาละอืม เจ้าพี่พรตอบขอไข่พระอุบาลีเจ้า เอาวลีเนาะออกบวชพร้อมพระอานนท์เจ้า จ้าพี่กรกระตอบข้อขอไข่จ้าพระอุบาลีจ้าบวชพร้อมพระอานนท์จ้า ยังไม่จะมาพระอันทะเจ้าไม่จะประตูที่พรผู้ฟังก็คือเดียวคนเดียวเจ้าช่วยไผ่ย้ายเป็นคนที่คนตางก็ได้เจ้าเพื่อความถูกต้องเจ้า พระนนท์กับดาวเอาหน้าเจ้าเอาข้อกอไก่นะเจ้า เอาไก่เนาะ เจ้ากอไก่ก็งกแต่ที่ก็งกไปแล้วกันมันน่ะแล้ว ครับเจ้าทำได้เลยเจ้าน มัสการครับผมแฟนพันธุ์แท้ครับคำตอบสุดท้ายคือพระนันทะครับเนาะกอไก่ครับครับนมัสการครับ ท่านนั้นท่าพุ่นอยู่คอควายพุ่นตัวไก่นี่คืออย่างมโหจำไม่ได้ละราธะก็บอกจำไม่ได้นะแต่ พระ ที่ สาวก จำมา ได้ออกบวชพร้อมกับพระอานนท์ก็พระนันทะขอพระอุบาลีขอ น้องคนละแม่ หน่วยงองูครับ เจ้า ครับอากงเอากอไก่ครับผม น้องไก่เนาะเจ้า ไก่ ไอ้หนุ่ยเอาพระศิวลี งองู เอาโง่เนี่ยศิวลีอะค่ะ วลีคอควาย อะเอางองูข้อเนี่ยไปที่ไหนไฟที่ไหน เอากอไก่เป็นคนหนึ่ง เจ้า ไก่โอ้โห มาอยู่เจ้า ฮัลโหล เจ้า ฮัลโหลน้องไหนพี่พรตอบข้อกอไก่เด้อ ครับ เจ้า เจ้า มีพรอินโนวันพรเอราวันนั่นพรปลาเศร้า
อันแม่ดาวเรืองถึงยิ่งใจวิทยุนี่นะ เหรอ ครับผม เจ้าไอ้เนี่ย ผมเอาพันนันท่าครับขอกอไก่ท่านันท่า เจ้า ครับอยู่ขอกอไก่ ครับ เจ้า ครับผมบอกว่ากันนั้นถึงอาตังหารผมจะเล่นหัว ยินดีเนอะ ครับ ไอ้เดียวเขาไปบุ๊กนั่นก็แล้วกันเนาะ โอ้ บุ๊กมานั่นแหละบุ๊กอัพฟอร์มเลยเดียวฟอร์มก็ได้ ฮัลโหล ไม่ย่อยเหรอไม่ย่อยมาได้เลย ขอไก่นันทะ ครับอ่า หลวงตาเนาะ ตาออกไปย่อยแล้วเมื่อข้อไหนเนี่ยย่อยตัวก่อนงงอ่ะ แต่สุเฮียนมันตอบเลยมันเถิดจิ อ๋อปลาโบงดักปิ้งวันนี้รับแล้วก็ตูด เป็น เป่า หลวงแม่หลวงปลาโบงอีสาวต้นเต้าให้บ่าวดอกแดงเป็นนักท่องเที่ยวเวลากะบ่าวดอกแดงเจ้า เอาแมวกอไก่เจ้า ประตูไอ้หนุ่ยกะ หน่วยข้ออย่างเจ้า น้องงูเจ้า เอาหมาเอาเจ้าหมาเอาเจ้าเจ้ากอไก่เจ้า เอาที่ไปทางอื่นละ ไปเจอะ ตอนนั้นนะคนมาโตยตัวสักกัน ตัวกอไก่อ่ะ อืม งองูให้มันตัวระวังเนอะออกถูกเนอะ คอควายนี่ใครเอาวันนี้คอไข่นี่เนาะคอควายเนี่ยสมมติมีใครเอานะเลยครับผม เวลาเนาะ เฉลยพระสาวกได้ออกบวชพร้อมกับพระอานนท์คือพระอุบาลีขอไข่ เยอะ บาลี ตาเปล่าหลายคน ขอไข่บาลี แล้วกัน พอยังครับ เยอะเวลากันเนอะโอ้สี่ทุ่มสี่อาหารการกินนะเจ้าเนาะ ครับ อืมต้องอาหารการกินเดียวการสมัครไปครับพี่พรแม่บุญเนอะพี่กอดแม่พลเนอะโยนพี่ไปเข้าตายหน่อยด้วย
เจ้ากับภาษาเจ้าฮัลโหล จ้า จ้าแม่ทำกับข้าวเลยแม่ เจ้า ช่วง เราไม่บุญเจ้าเจ้าภาษาเจ้าได้ยินก่อน จ้าแม่บุญ เจ้าสวัสดีเจ้าแม่บุญเจ้าจ้าสวัสดีเจ้าน้องหอดจ้าเจ้าไปก่อนมาตัวอีกอ่ะ อ้าวทำอาหารด้วย เขาเป็นอย่างเจ้า อันนี้แม่เก่งอย่างเจ้าเฮ็ดทอบเลยกะอันนี้เฮ็ดทอบก็เฮ็ดทอบเป็นการเป็นเจ้านักเฮ็ดทอบปีนี้นักโน่นักกะกำลังออกละเจ้าวันนี้เป็นทะเลนี้ไว้จะสองไว้เช้าเจ้า เอาอันเก่งเฮ็ดเรืองกำบอกเฮ็ดเรืองออกพระบาทจันนักอ่ะ เฮ็ดเหลือง ครับโอ้พระบาทต่างชาติจันนักอะครับ เก่งเฮ็ดเหลืองเฮ็ดอะไรเฮ็ดกระดูงเหลืองอะออกพระบาทครับผม เก่งใส่ไว้บะเมาน้อยพงเนาะ ครับผมผู้ไปพอแล้วเหลืองเหลืองงามเด้อย อดมะขามก็ได้เจ้าต้นปล่อยก็ได้จ้าให้แม่จะแกะใส่ใบบะเมา ครับผม ใส่อันกินหมู กินง่ายดีนะแม่บุญเนาะ เจ้ามันคล่องคอนะครับ ผมมันก็ร้อนเอา ตามดี น้ำหน่อย ได้ นะ กิน2 เตื้อ 3 เตื้อแล้วนะเฮ็ดทอบอ่ะจ้าเจ้า เหลือง แข็ง เสียงเอาไปอาบมาได้ของเขาเลยนะ นี่260นะพรเจ้าของน้องมันมี2อย่าง250แล้วก็หน่อยกะซาวน้องซื้อ200ซาวมามันอ่อนดีเจ้าจ้ะว่าเลยมาถูกอันนุบันทามาขายเจ้าเฮ็ดบันทาเจ้าวันนั้นไม่มีไปไหนนี่เต่าเอาเต่าหอมวะหอมอ่ะดาหวานดีลำดีก็อ่อนตอนนี้ตึงต้มเกมตึงแกงนั่นน่ะเจ้ามีแกงละถึงเห็ดมาลีดหนึ่งเจ้าเห็ดมาลีดหนึ่งเนาะจ้าเอาก็มาตำมาพริกก่อนเจ้าไอ้หนุ่มบอกเปิดโทรศัพท์แถมเครื่องน้องเข้าไปได้แล้วเข้าที่ไหนน่ะเปิดเลยเครื่องมันฮอตอยู่แล้วตีน้องหมายโอ้ตะกี้ไรสอบน้องหมายกินมันผูกก่อนละเฮ็ดใจจังแม่เจ้าล่ำเนอะ230ก็ถูกอยู่เนาะแม่ซื้อ250นี่ขอไปใช้เตาอย่าโอ้ไปซื้อกี่บุหรอวันนั้นเดียวกันแม่แกงใส่ใบมะเมาเนอะตัวนี้นะมามีอ่ะหมูอ่ะมาตัวกันนะชื่อมันเพิ่นก็ขายด้วยกันนั่นแหละเจ้าคือเห็ดทอดนี่เขาหมูอ่ะ
เขาจะซื้อมาก่อนแล้ว มีก็ยอดต้องปล่อยยอดต้องขามก็ได้นะยิงหัวเปลือกเต๋อ มดหัวน้องไปเลยนะ แล้วก็นั่นน่ะเด็กเราก็ขามใส่ก็ได้เจ้าสลับกัน ได้ขามน้องหัวเต็มเดี๋ยวนี้ช่าง ไม่ นะ เห็นไหมจะเขาก็จะเก่งใช่น้องช่องมึงอ่ะ ลำกะ มอสน่ะ หมออยู่เจ้าแม่นี่แกงล้วนๆเป็นขี้หมูซับนั่นเองเอาเก็บไว้ละเย็บแจไว้ก่อนเดี๋ยวเวลาแจขี้ไก่ขี้อันนั้นขี้ดินออกก่อนเจ้าแจละจ้ะทำน้ำพริก ไม่ได้ เนาะ ที่ไหนนี่เปิดกับบอเปิดอ่ะ มันได้ยินกะมันได้ยินแน่นอนแล้วมันไหน ยินตรงไหนล่ะ ไอ้หนุ่ยนะไอ้หนุ่ยรู้จักกะ ครับผมรู้ครับ เปิดโทรศัพท์เหมือนเครื่องหนึ่งเปิดโทรศัพท์เหมือนเครื่องหนึ่งเดี๋ยวพี่กรเข้า นอกจากไปอยู่นอกจากย้ายไปอยู่เครื่องปุ่นสูตร57ปุ่น เนี่ยตามน้ำพี่ใส่แกงให้ทอบละจะไข่ตัวหน่อยจะไข่ตัวหน่อยจะข่าตัวหน่อยหอมบัวหอมเตรียมเจ้าพริกเม็ดใหญ่เม็ดน้อยเนอะเผ็ดนักกับบะลำเนาะน้องพรเนาะต้องมกมาให้บดีเนี่ยแต่คนมากคนมากเผ็ดก็ใส่นักหน่อยพี่เจ้าเม็ดน้อยนะแม่ที่มากเผ็ดอันน้อยๆพอละใส่น้อยเดียวเจ้าตำเครื่องมันเรียกละบอพริกก็ตำตัวเรียกหน่อยเจ้าหอมบัวเตรียมเนี่ยกะปิเนี่ยแล้วก็ห้าตัวเจ้าตำมันเรียกแล้วก็ละหันก่อนไว้ในโคกก่อนเจ้ายิงมาล้างเห็ดเห็ดในล้างในซาก็ได้เนาะซาแก่ในน้ำเอามือเข้ากลกับซาน่ะมันจะออกหมดเนื้อขาวจะโละอ่ะที่เดิมมันดึงไม่มีติดเลยอ่ะเจ้าล้างหลายๆน้ำอาจจะน้ำมันใสด้วยหน่อยเจ้าเรียบร้อยแล้วก็มาถ้าเกินใหญ่ก็พาเกิงเนี่ยเนาะเกินใหญ่ก็พาเกิงแค่น้อยมันต้องพาถึงแค่นั้นน่ะครบเสร็จตุ๊บตับลำเจ้าครับ แข่งลูกบอลน้อยเนาะ ครับแข่งลูกบอลน้อยกับแข่งใหญ่นี่พายอ่ะมันใหญ่ลงไปมันมาเข้าใน รู้เลยเบอร์ที่จ้ะ เบอร์แต่ว่าเบอร์น้อย อย่างเบอร์น้อย มันเขาไปห้าเพื่อนเบอร์นี้จ้ะบางขอให้หนึ่งวางก่อนแล้วขอห้าจ้ะบางขอห้า ถ้าเบอร์นี้กัน ห้าจ้ะบางไปห้าเพื่อนเบอร์นี้เนี่ยไอ้เนี่ยพัดเขาเข้าไม้เหรอ อ๋อให้เข้าได้หรอเข้าเบอร์น้อยได้หรอ ทำโปรโมชั่นเนี่ยจะได้จะเสี่ยงมากบาง เอาทั้งเพเนาะเอาขอเนี่ยกินเท่านี้เนาะเจ้าอันนี้คือตั้งหม้อกระแกงเนาะตั้งหม้อแกงละเจ้าจะน้ำมันหน่อยเครื่องจ้อนกับพวกแล้วก็ควักน้ำพริกข้าวคั่วมันหอมแล้วก็จีนที่เราสับเราลาบไว้นะข้าวคั่วลงกันคั่วหอมเสร็จแล้วก็ล้างโคกก็ใส่ตำก็เอาเห็ดลงคั่วตัวเลยคั่วตัวน้ำพริกนั่นแหละคั่วตะกำมันหอมมันก็เอาน้ำก็ใส่หมกมันท่วมเนี่ยท่วมมันต้องหนักเนาะต้องใส่น้ำหนักเนาะบะลำใส่น้ำหมกคุกกี้อย่างแกแห้งเลยน่ะนี่ก็เอาคั่วเหมือนกันนะเนาะแต่คั่วไม่ได้แกงเจ้าใส่น้ำมันหนักกันหน่อยเป็นแกงไม่ได้หีบน้ำมันเจ้าฮัลโหล ดีละมาละวะเอาเสร็จแล้วก็เดือดบุแล้วกำก็เอาใบมะเมา
ล้างสวยเรียบร้อยเด็ดกึ่งเขาใส่ ก็ยัง เด็กนักล้ำกับส้มแกงให้ทอบไอ้นุ้ย อ๋อไอ้ชอบโอ้อะไรน้อยเลย แกงละเหมาะโซ่เจ้ากินละกินแมลงนี่แหละเจ้าใส่ใบมะม่วงเด้อนี่นะ โอ้ ใส่ใบมะม่วงเด็ดใส่ ตอนพ่อเตือนอาจารย์สมาคนเลย เดี๋ยวสักกำกินไว้สัก15 นาทีก็ซุปแล้วกันผ่าของแกนน้อยของซุปไว้อยู่กินไปจักระบอส้มระบอใส่นักก็ส้มลงไปเนาะใบเมาเนาะถึง10 ใบแม่ใส่หักกึ่งนี่จะนักแล้วปดเลยกินเลยถอน มาพบที่ก่อนเขา จ้ะเรียบร้อย เรียบร้อย แกงเห็ดถอบเจ้า อาจารย์ไอ้พง ก่อนเนาะ ไอ้พงจะแกงเงินเฮ็ดเหลืองกะ เห็ดเหลืองว่ะ เฮ็ดเหลืองเขาง่ายขนาดอะ เนาะอยาก มา ข้างหม้อ ไปช้าเอามา จะได้ ช้า คั่วอย่างหรอ จ้ะจะแกงเฮ็ดนั่นก็ข้าวก็ตำน้ำพริกนมนั่นน่ะ นั่นแหละพี่แจ๊ นั่นน่ะใส่หอมกระเทียมเหี่ยตำให้มันละเอียดแล้วเอากะปิเขาใส่เขาใส่น้อยนิดนึงนะเจ้าก็ตำแล้วก็ตั้งหม้อเนาะไปใส่น้ำใส่น้ำหน่อยเดียว น้ำเห็ดออกเลยเอาพริกเขาใส่ในหม้อค่ะเนาะมันเดือดเสร็จแล้วเราก็เอาเฮ็ดเข้าใส่เขาล้างเฮ็ดให้สะอาดแล้วผ่าสีก็ได้ผ่ากึ่งก็ได้ ถ้ามันดอกไม้หักก็ผ่ากึ่งถ้าดอกใหญ่หักก็ผ่าสีนะจ๊ะน้ำเดือดหักก็เฮ็ดเข้าใส่มันเดือดมันร้อนมันเดือดอบสักกำอบเอายอดมะขามก็ได้ยอดชมปล่อยก็ได้จ้ะใส่ลงแค่นั้นจ้ะมันเดือดตะย่างมันเดือดจิ้มพอถ้ามันจางอย่างก็เติมก็ดีน้อยหนึ่งนะเจ้าคนเข้าไปรอมันเดือดจึ๊กกะว่าเฮ็ดสุกแล้วก็สัก15 นาทีก็เหลือดีแล้วเจ้า จุกแล้วจ้ะ ได้กินแล้วเขาก็ กินแล้ว ใส่มากินมานี่เลยกินข้าวเก่งก็ขอโอ๊บเนาะเอาตั้งน้ำหน่อยเอาก็ใส่เอายอด3 ยอดต้มปล่อยได้เมาใส่ก็ได้อย่างก็ได้สักคมเนาะเอาโอ๊บน้ำมันงวดลงไปก็เอาก็ปิดแล้วก็เขาก็ตามน้ำพริกป่นเนาะไปเจือน้อยเดียวบางคนเขาก็ชอบน้ำพริกข่าเนาะพริกข่าลำคนจะพริกป่นก็ได้จะเจือจิ้มป่นพริกดำนะคะพริกดำมากับเขาใส่หรือว่าเขามีก็ทอดก็ได้จ้ะทอดแล้วก็มาทันสักกำเดียวมันถึงได้กินละได้เห็ดป่นอันเนาะพริกป่นละจ้ะแล้วจิ้มพริกป่นเอาเกลือใส่หน่อย1 กะลำ1 ยอดอันนี้นะหน้าเห็ดนี่เนาะอย่างจะได้กินหมดเดี๋ยวเห็ดดินเห็ดแดงออกมาเห็ดดินเห็ดแดงเห็ดไอ้น้ำหมดน่ะโอ้อันนึงเนาะกันน้ำพริกข่าลำวานหรือยังพี่จอนไม่ได้ยินเสียงเลยมาเพิ่งรับเดี๋ยวพวกเที่ยวเคยต้องไม่รู้แม่ปิดเรียบร้อยกินไปแล้วหมดละต้องพอแล้วหมดละโอ้ต้องพอหายแซ่บไปไหนล่ะพอให้รู้ที่ตอนเจ้าขี้รถนะแซ่บไปแล้วจานโจ๊กจ้ะ23
ก่อนหนุ่มได้ยินเสียงตัวละ เจ้านัดคนนั้นมาถึง5 ทุ่มสามฟ้าแมพ วันนี้มันแมบเลย ฟ้าห้อง มันตกจะเจ้าแล้วเหรอ นี่ก็โตอ่ะนี่ก็โตนะตัวซี่นะ เดี๋ยวน่ะ โอกาส ครับ ที่ยังได้ยินเสียง นี่โตคือลูกอ่ะเนาะ แม่นั่นจะเข้าผลแต่แล้วเนาะ ครับ เมื่อวานตกที่ชี้ ครับ ตกหัวเมินก็ยางลาย5อยู่เถอะมันไป เย็นละเนาะ จ้ะเย็นละใครอ่ะ พอรู้นะ เขาให้รู้ พันแท้ครับ เราอาจารย์มาไปฮักตีพรก่อนนะ มากเนี่ย เหมือนกับเฮ็ดฟางเฮ็ดหยังเนี่ย เฮ็ดนี่ปีนี่กินเตืองเหรอลามูตายมันจะได้กินบ่อยเหมือนเฮ็ดเฟืองนี่กินทั้งวันได้เฮ็ดนี่ปีนี่มีเตืองนั่นเนาะมาละว่ามันมากว่ะมากเฮ็ดทอบมากเฮ็ดดินไอ้นั่นแฟนมันแท้ปีไหนได้กินเตืองเนาะของเขียมไม่ได้เจ้ารู้แต่เนี่ย รู้ไปอ่ะเกี้ยอู้มาจบสักกันถึงไหนอ่ะเกี้ยนพอนู่อ่ะ ตอกเกียงเฮ็ดต้มเฮ็ดแล้วก็จบแล้วเนาะ อย่างจริงจบหมดละ จ้า เรียบร้อยละน้องหมายไม่หายไปไหนหมอ นี่เนี่ย นี่เนี่ย บอกต้องไปให้ที่ก่อนจะมอน ยังมาใช่ไหม จ้าก่อนอยากมานัมเบอร์ได้ก็ เข้ากับไปแล้วละเฮ็ด เฮ็ด ปูน เฮ็ด ก็เฮ็ด เฮ็ด ตัดก้องก็เฮ็ด เฮ็ดเพื่อจะไป ดอนตันก็เฮ็ด ต้องการได้กินมันผูกอะเฮ็ด เห็นผูกก่อน แม่กิน3 เตื้อแม่กิน3 เตื้อละ แต่เพราะว่าแม่ไปกับน้องสาวลิตร250ก็มีลิตร260ก็มี แต่นี่ทำมาเฮ็ดมีเฮ็ด มีเม็ดอ่ะ โอ้ เก่ เนาะ งกันมันมาซื้อ นี่ค่ะมาเขาแกงขายเนอะ โอ้เราก็ห้องมีให้แกงขายอ่ะ มันนี่แหละมีแกงขายเตื้อ มันได้จังไงข้าว มันแพงอยู่เขาเลยมาเขาอยากขายเตื้อ ครับ ขายกับ50เหมือนนอกตา50ก็ได้แล้วเนาะ เอาอะเนาะ เอาว่าพอกินปูปีปงเดือนไม่ได้ ขอได้สัก10แกนอนนะเนาะ ได้อยู่อ่ะจิตแกนเลยนะ มาเช้า5แกนมาตอน5แกน ไอ้หน่อยเจ้าคนเดียวเห็นดีอัน ฮะ รีดหนึ่งเลยอ่ะ เดียวต้องใส่เกลืออะไรเงี้ยหลวงพ่อก็เนาะอยากกินอย่างละน้ำกันแล้วก็ส่งเสื้อละเสื้อเลยก็ลอกเอาช้อนก็ลอกอะไรล่ะ กับสังแกน ถ้า สี มัน แก แก่ น นใหญ่ไอ้หน่อย ครับ ถ้ามันแก่นใหญ่ก็ลอกกันแก่นเดียวเพราะ เนาะ มันใหญ่เล น้อย ยของแก่น แกนใหญ่ต้องหัวแม่มือนี่โด กรุณาวางช้อนพ่อนี่หรอ ไปจอนไหนจอนมันกะ ฮะ ไปจอนไหนจอนมันหรอก อยู่คนเดียวก็รู้นะว่าย้อนเฝ้าเจ้าอย่าง
ตักกินตลอดอะไม่ได้เลยอ่ะ ไอ้หน่วยนี่อ่ะมันกินจะหมดอ่ะ โอ้กี่แท้กี่ว่าพ่อวางก้อนเนอะอยากโอ้ ตอนนั้นน่ะจ้าเลยอ่ะจ้าน่ะ อีกเอาแล้วแกงดังไอ้ฟ้าห้องไงระดับ ปวด ไหนจากสมัครแล้วลูกนาวานจอดในห้องนี่ดอก เนี่ยการโอ้ก็บอกไปยังนี่เมียงเมื่อยวะ แกงอยู่นะ เมื่อยละเจ็บท่านเจ็บนี่วะก็ห้องบ้านนี่เจ็บหัวเข่าเจ็บแข้งก็โคตรสบายกินถึงให้ทอมนี่แน่กะ สบายเมื่อแล้วก็เกิดเด็กช่วงนี้นะต้องรับเพื่อเด็กแปลงเขาติดกระพังหายจ้ะลูกกับหาจ้ะ แอมนะได้เลยขอดูมองดักแม่นั่นอย่างแม่นี่อย่างเรื่องมองเข้าดัก ดักอีกคนเดียวเหรอ โอ้หน้าหัวก็ได้พอห้องเข้าสักคน หัวเพื่อนลูกขินไม่กล้าปีหลังตามยาแล้ว เอากระถางนั่นอย่างนี้อย่างถึงรักปิ้งเลย ยังควรถามพี่วีแฟนนะจ๊ะที่นี่กินงั้นเก่งที่ทำอันได้ก็เยอะได้ก็อันว่ากินมาได้ ว่าแต่ก็นักการแบบมีแห้งอีกนักการมันฟ้านักการแบบมีแห้งอีกนักการมันฟ้า ฟ้าผ่าดักปวด ตรงนี้เพี้ยจะกำเหรอ นักการแบบมีแห้งอยู่มันมีแห้ง โอ้ อีกนักการเขาต้องอยากฟ้าผ่า โอ้ยพวกเรื่องมึงฝากอ่ะโอ้เลือกติดใจนะทีนี้เราแกงฟ้าผ่า มันแกงฟ้าผ่า ทีบรังเต้รังหัว แต่เราบางคนได้ยินอยู่เนาะเดี๋ยวเข้าเลยแล้วคนเท่าเดือดเนาะเข้ายังหมูอย่างเงี้ยยังหมูพี่แล้วเข้ายังหมูพี่หรอใช่หรอเนาะมันจะจับโอ้โหกี่ข้าวดูดเลยนะอยากมันเกี่ยวเลยอ่ะก็นี่ก่อนแล้วมึงไปหาก่อนกินข้าวอยากผมว่าโดนที่อีทขนาดอ่ะเพราะต้องอีทขนาดเพราะเกี่ยวนะเอาข้างเอาอีทขนาดอีทต่างมันเคยแล้วมันยากปากแล้วเนาะ โอ้ก็ได้ยิน เข้ากินด้วยดูดด้วยอ่ะอยากโอ้ลำหลักลำเนาะก็ดูดีดูลำ ก็โตอีทเปิดกลัวมันแก้นเลยนะ มันหลงเย็นเหรอ แก้นนะมันไปมันลุ่มๆอ่ะก็โง่เข้าไม่โง่มือเดียวนะ2 มือแล้วก็ต้องปั้นเข้านะ ดีกว่าจ้ะดีกว่าก็ได้เนาะเดี๋ยวเราดีกันเดี๋ยวทีมุกแก่ของใครตัวเข้า โอ้เจ้าหัวมือใหญ่แล้วโคตรอ่ะ กินตัวตาลนั่นในที่ลาบนะหมดก่อนเมื่อกี้ตัวแอนขอแบ่งกินโคตรถ้วยเลย
โอ้น้องตายแล้วหรอฮะพี่มาความเสี่ยงหมดอ่ะ เดี๋ยวเลยเอาลูกไปกันมาเป็น ตอนว่าจะมาเล่าเที่ยวอย่าง แต่มีเจ้าเอาเจ้าละถึงเจ้าละ เข้าเที่ยวละ วิพรมีอ่ะ ตอนนี้ก็ ลงเลยแล้วลงเลยเล่าอย่าง อ๋อขอถามกันเนี่ยก็3-4 คนถามกันนะ อ้าวมีอ่ะเริ่มมี สุยมีสุยเมื่อไรมีสุกอ่ะถามแล้วว่าเมื่อไรสุยมีสุกเนี่ยต่อว่าต้องเลยวันพัดไปก่อนเนี่ยมีสุกอ่ะ อ๋อมันสุกอ่ะต้องถึงวันสุกกันเนาะอันนั้นถึงวันพัดเนี่ยมันถึงวันสุกกันเนาะ โอ้ยนั่นโคตรบินหน้าลงเนี่ยใช่ป่ะ ไม่พอเนาะ มีอันเตี้ยเห็ดหอบเนาะแม่เนาะมันมีเห็ดหอบมีอันตายาย2 คนเนาะจะมีก็ยายมาที่จะอยู่กัน2 คนจะเวลาเฮ็ดหอบออกมานี่จะมีก็ขยักกันเนอะเฮ็ดหอบอ่ะนะบอกว่าฮะไปซื้ออันเฮ็ดหอบมาแกงบอกขยากกินแกงเฮ็ดหอบต้มก็ได้นี่อะไรไปมามันก็คิดจี้อ่ะโอ้ไปสั่งกินเสื้อมันแปลงอยู่ มันเป็นร้องมันถูกสักกรรมเนาะจะมีกำจ้างว่าใดท่าแล้วถ้าเราก็ไม่ได้กินสักกรรมที่ทำบ้านถ้ามีก็ขยากกินแกงออมใจมาเราซื้อจีนมาแกงออมบ่ใจมาก็โอ้ถ้ามีเอ้ยเท่าแล้วบัดนี้กินละจีนน่ะมันย่อยยากจำเป็นน่ะถ้ามีก็โอ๊ตได้กินแกงอ้อมทำละไปถึงหน้าข้าวใหม่ออกใจมาเฮ้ยไปซื้อข้าวใหม่มันนึ่งปะข้าวใหม่มันหอมมันอ่อนดีมันหอมอ่ะไปซื้อมากำแล้วโอ้ถ้ามีเฮ้ยข้าวเก่าเขามีนักอยู่เขาไม่ต้องกินถ้าข้าวใหม่แต่ว่าท่านก็เอาไปเอามาตามีมันได้กินอย่างซักอย่างกินข้าวเก่า เขาได้กินข้าวใหม่เขาได้กิน ก็ไม่ได้กิน แกงอ่อม เอาเนี่ยตามีกับไอ้มีตายค่ะไปได้กินอย่างซักก็ตามีตายไปได้100 วันมายายมาก็ซื้อเติงหาโอ้ยเพื่อตามีเป็นอยู่ตามีกินเฮ็ดทอบถ้าก็ได้ต้มได้แกงนี่เอาละวันนี้เฮ็ดทอบออกนะถ้าอยู่ไปซื้อเฮ็ดทอบเข้าไปตาลที่ตามีสักกรรมด้วยยายมามันก็ไปซื้อเฮ็ดทอบอ่อนๆมาต้มแล้วไปตาลเสียนตุลุงตาลตุลุงแล้วขนมแหเนาะแล้วข้าวต้มเฮ็ดทอบดีกว่าไปเอาพริกป่นหน่อยไปตามที่ตุลุงก่อนแล้วหั่นนั่นมีต้มเฮ็ดทอบหรือหั่นแต่วันนี้ตุลุงจะได้กินตุลุงจะได้กินต้มเฮ็ดทอบแล้วนะตอนนี้นะแล้วใจคืนใจจะมาเปิ่นตุลุงก็ปอดแล้วปอดถ้าจัดยาวอ่ะใหญ่มากตุลุงตอนเสร็จแล้วก็รอใหญ่มาพี่เราใหญ่มากผมรู้จักพี่สักเตือกก็ได้เยอะมากตุลุงก็ฮ้อนใจขยากกินต้มให้ทอก็ขยากโอ้ไม่ออกจะมาพี่บ้านเดียวกันไม่ออกพี่เตือแต่รอปู่จาให้ต้มให้ทอพื้นได้ก่อนตุลุงว่าโอ้
อมตะแล้วจะไปได้จะได้ไปจุดจ้าคืนน่ะก็ลงจะได้กินเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ว่าแต่ว่าเลยนี่นะก็ลงทำปะกันเกินกลางบ่ถ้าแบ่งกันเนาะ มันมีท่านะคะ ถ้าแบ่งเกินกันดีกว่าเดี๋ยววันปุจจาคืนเนี่ยเกินก็ต้องลงเนี่ยเกินเนาะต้องลงไปว่าน่าจะตามใจได้ลงเกินเดียวโอ้ลงว่าอีเป็นล่ำเป็นเหลือต้มไม่ทอมก็จะปูจาคืนก็ลงไปได้กินเนี่ยเรื่องนี้จะจบลงคนละครึ่งทางดาว น้ำเหลือพูดไปแปลงเพื่อกับธรรมชาตินั่นกันเนาะไม่ถูกจ้าเลย ครับผม ใหม่เจ้าคง เรียนไอ้แปลงครับไปพูดมาผิวเดียวกันนอนด้วยกันตรงนะพูดกันไปพูดกันมาไอ้พูดรัดอะปุ่นโคกเนี่ยไอ้แปลงพ้นได้ก็เอากบโยถูกป้าไอ้พูดว่าไอ้แปลงมึงอยากกอบข้างหัวยังฮัดก้างเหรอก้างมีซ้ำแล้วผมมันถูกก้างมีซ้ำถ้าผมมันถูกอันนี้มันตั้งใจแท้ๆนะเอาเรื่องอันนี้ที่กล้องแท้ๆเลยครับปากกาหม้อเนาะปากกาหม้อ2 คนสมัยก่อนพวกใช้หาบเนาะหาบหม้อขายหาบใหญ่คู่กันเล่ากันเรื่องจ้างเลยอ่ะจ้างมาถ้าเสือมาจ้างมาถ้าตึ้งกลัวแล้วนี่เนาะนั่นว่าเล่าไปเรามาก็เรียกจ้างมาเต้นละหาบโลดละหม้อเหลือเป๊ะว่ะ หมดแต่ว่าอะไร ที่บ้านเมียด่าเลยหม้อเหลือเป๊ะได้จังบาทที่บ้านเดี๋ยวข่าว เจ้าขอบคุณนะครูนะเจ้าไม่นวลอยู่ตังใดมาเล่าเชียเนอะไม่นวลเนอะ ไม่นอนก็มีเนอะ แถวนี้แล้วมาเล่าเชียเนอะไม่นวลตามสัญญามา สัญ เนอะ ญาค่ะ เจ้าไม่นวลนี่แฟนรายการดั้งเดิมเนาะไม่ได้ละ หมดละ เจ้าเจ้าสวัสดีเจ้า น้องไม้ มาเร็ว มาละวันนี้เจ้าไม่นอน มาแล้ว ข้าวดีจะไม่บุญ เจ้า อันนี้จะเล่าเจียละอ่อนเป็นละอ่อนบนลูกบนดอยมาเนาะแล้ววันเด็กเนี่ยเพิ่นประกวดร้องเพลงกันนะแล้ววันนั้นจะร้องเพลงไปบอกเพื่อนคนที่เป็นอันนี้เพลงเนี่ยมันจะร้องเพลงคนถามว่าเพลงอะไรอย่างตาเววอยตาเววอย เชื่อว่าอย่างไร ตาแววอก็เพิ่นว่ามันมามีนะมีล่ะมีกะเพลงตาแววอถ้าเพิ่นก็เลยไปเสาะหาในคอมมันก็บ่มีนะจะเปิดแล้วแล้วอันเพิ่นก็โอนไปแล้วก็เราขอให้ฟังแล้วจะเปิดเนี่ยตาแววอ้อลาจะค่ะอันนี้ได้ของคุณเช่าฟังคำว่าสัญจรมาเด้อ เดี๋ยวเขาใส่เลยเนี่ย ฮะ อย่าง แต่เป็นว่าเพลงนั้นเนี่ยต่างเนาะต่างวิงวอนอ้อนรักเช้าค่ำเนี่ยอ่อนแล้วมันอู้ว่าชาติอ่ะ อ๋อ วิงวอนชาแววอ่ะ มันเป็นคนเจ้าเขาเนาะ โอเคยังตาแววเจ้าจบละแอนิสันเขาอันยาวหมอ ตัวยาว
ไปเลย เอา คือว่าไอ้วอ ไม่มีหรอก บ่มีนะมีจะคะน่ะเพราะว่าบ่มีนะมีจะคะที่ก็ห้องฟังกันบ่อยอ่ะตาแววว่าอ้อราชค่ะฟังไปฟังเป็นว่าเพลงต่างกันนะเพลงอ่ะ ต่างวิงวอนครับต่างวิงวอน จ้าสวัสดีจ้าเดี๋ยวจะมาเล่าอีกเรื่องเด้อ ครับผม จ้า ขอบคุณครับวอลวอขอวิงวอน ลูกน้องใจ มันต้องใช้มันต้องใช้บัตรจัดเนาะ ครับนี่อยากตาวีวออยู่กันจำต่างวิงวอนน่ารักพอทำ นะเองนะ ครับจำครับเอาพอพานนำหน้ามอม้าตามหลังครับผม ก็ผ่านน้ำหน้าตำรามีกี่คำ มี8 พยางค์ครับ หัวมี8 พยางค์ปลา8 พยางค์ มี ก็ได้ หก โค 8 พยางค์ครับ พอพานนำหน้ามอม้าตามหลังต่างวิงวอนพอรักพอคำตาวีวอ จากมีหรอ นี่งอนี่พุดนะขนาดควายยังกอกระจกหัวควายมือเข็งเลย พอผ่านนำแม่หมอมาเจอโคน ครับ ว่ากันดึงครั้งน่ะทุกเจ้าก็ว่าเด้ทุกเจ้าก็ว่านะอันน้อยก็ว่า ตึงทุกเจ้าตึงเนียนกะเหมือนกรรมอะไรอย่างนี้ 8 พยาง กรร ค์ มสวดอย่าง ขึ้นต้นไว้เลยอ่ะ พัน ขึ้นต้นมันม้วน พันนาการ ไหว้พระครับสีนะ อัตมาอะ ฮะ อัตมา ทำไหว้พระ คำไหว้พระน่ะมี8 คำว่ะมี8 พยางค์อ่ะ อีมินากะ ใช่มันขึ้นต้อยพอพานน่ะ ไหว้พระครับสีนะ แล้วก็ลงสุดท้ายมอม้า ติสร มี ณะ 8 ขมานังนิทิยัง กามิ มันต้องมีมิตั้งหลังอะ ข้างหลัง ต้องพูดขึ้นหน้ากะ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พอพานนำหน้า พุท ทา ธัง ของคาถา สามิ ใช่ใช่พุทธะคือละมังคาถามิ สัจจามีถูกต้องครับผมเนี่ยได้ก็ถูกหมด ไปแล้ว ขึ้นไปขึ้นมาต้องกับโยมไป เบาหน่อย ว่าอย่างไม่รู้อีหยัง ไม่เงินขอบของหัวใจเถอะ ไม่หัวอย่างเดียว เจ้า ผู้พามปะหาจังหวัดนะครับ ว่า เลย พอปานนำหน้า มีสี่กำเดินผมคิดกันเนอะพออันนั้นแม่ก็เห็น6 กิโล 80 กูปลาน้ำหน้ากับปลานาขึ้นก่อนละกันปลานาที่ปลาดา เป็นราบันนีที่หลังนมาริยามี นั่น ครั นะ บมันนี่มีสี่ค นะ ำมีสี่ค วิธีกรรมปลาขึ้นหน้า ำครับผมคิดบดถึงเจ้านักลืมไปเหรอพอปานนำหน้าจอดกลางหลัง มีสี่คำ
ปอปลาลำหน้าจอจานตามหลัง โอ้จอจานกำหลังเหมาะ ครับ จอจานอยู่ก้นว่ะ อืม ปอปลานำหน้า ต้น ป ว่า อ ใด ปลา ปอปลาน ำหน้าจอจานตามหลัง มีอยู่กี่ก ปานะ ำบอกว่าฮิกัดได้แต่เขาอู้หอมเนี้ยกับอู้ของคนอู้โลกเนี่ยเขาหอมว่าหยัง อ๋อเป็นกำอู้กะ เขาหอมก็หอมว่าหยังหันชื่อ อย่าประมาท มาใจ ขึ้นตัวปอปลาปอปลา ครับลงท้ายโดจอจานมี ปา สี่ นา ค ทิปาตาปาเวรมณีกิสานไม่มี ำ มันมีมันเป็นกำอู้ไอ้นุ้ยเป็นกำอู้ของเฮาอ่ะที่กำอ่ะใจกันทั่วไปทั่วโลกกะ ผู้ลูกครับ สวัสดีครับ ใช่เอล่ะ สบายคุณสบายดีหรือเปล่า ปะ ใช่ ปะอย่างนี้อ่ะ โอ้เพื่อนป้ากันเมื่อสบายดีก็อีหนอ เน่าออกมาไหม ที่ไหนกันเมื่อนี่หรอ เอาละครับ น้องใหม่อ่ะ ผู้ชายก็เหมียงนะ มาใจ เป็นกำอู้ของคนว่ะ ผู้ของคนผู้ลูกคนเนี้ย โยมันอู้กันยังไงปอปลาขึ้นต้นปอปลานี่ นำหน้า ไปตากตายว่า จ แล้ว น ปอ ตา ป ม ลา หลังเพื่อหอมว่าหยัง ไปทางไรมาอีหนอ คนผู้ลูก ไป ปะหน้า ไป ปะ โอ้ หน้า เพื่อน ปะ ป้า ตา เจ้าเมินเนาะ ใจเน่าแล้วบอก แล้วออก ห มา อมหม้อ จ้า เจ้า ปิจ้ามาจาปิจ้ามา จา จา ว่าจา ครับ อ๋อ คนผู้ลูกปิจ้าวาจาก็คือกับผู้คนเนี้ย ผู้หวานเนาะ ว่าจา ปากหวานเนาะปากหวานเอาที่เจ้าเอาแม่นั่นนายน้อยนั่นน้องแม่เนาะเป็นได้แม่อยู่สบายได้บ่เนาะวาจา อ่านสมาธิก็ อาจารย์สมัคร หลับไปตื่นหนึ่งแล้ว โอ้ฟังรับได้ค่ะเอาอย่ามาถามแหละอย่างออกก็ได้ อย่าอ้อ เอา กัน เป็น20 รอบมั้ง เดี๋ยวตัวอยู่กลางโน้นชื่อในปลาโค ในปลาเสือ มาลายทางมาลาย ถูกต้อง อ๋อ ตัวน้อยขี้ฝอยลองนั่ง งัวน้อยขี้ฝอยร้องหนัง เจ้า งัวน้อยขี้ฝอยร้องหนังไอ้ที่กกไม้ก็ หัวหอม แต่วันนั้นก็ถามกำด่าเขาลืมไป โอ้คนโต๊ะเลย นะ โต๊ะ มันตกละป้าหมอห้องเป็นอย่างค่ะ เนาะ ตรงนั้น ถูกแล้วเนาะ กลัวมาก ปล่อยมันนิด พวกเมืองฟ้าพวกอันยังก็ยืนจังก้าอยู่ขาเดียวแต่มี3 ตาขาเดียวยืนจังก้าอยู่ กลางถนนนั่นแหละ ไม่ อ๋อก ลัวรถ ไฟแดง กลัว ไฟแดง ไฟ ไฟแดง ไฟเหลือง ไฟแดงอ่ะเหลืองแดงส้มน่ะเหลืองแดงน่ะ ไป เขียว ไปเขียวเหลืองแดงไปจราจรถูกต้องครับผม เจ้า
ไม่นวลเนาะนี่ค่ะ ว่าใด เจ้า น้องหมาย ไม่นวลมาละ เจ้า เอาเจียนป้นหนานแหมเรื่องบ่ เจ้า เอาเลย ป้นหนานนี่นะเปิ้นจะเป็นโคที่ถือศีลนะแล้ววันนั้นเปิ้นก็อยากกินน้ำพริกปลาทูนี่จ้ะแล้วเวลาไปนี่ไปจะต้องจ่ายตรงไปก่อนเนาะร้านคณาไปอย่าไปซื้อปลาทูซื้อผักแว่นซื้ออย่างเงี้ยจ้ะไปถึงได้กลางๆได้ยินเสียงอันป่ามันดิ้นมันติดเบ็ดคนอื่นอ่ะเพิ่นมาปักเบ็ดอ่ะเข้าไปพอไปส่องพ่อหันปลาลิมตัวใหญ่ขนาดเลยอุ้มออกมาละมาเอาดีกว่าจะพิศีลนะแล้วไปปลายตุกาดจะซื้อปลาทูมาเรียบร้อยละแล้วก็อันซื้อผักแว่นซื้อบะเขืออย่างไม่อะจ้ะจอยมาตัวแล้วแล้วมาถึงที่ปลาทูไปส่องอันปลาลิมติดเบ็ดท่านนะก็ไปส่องแหกกามเป็นว่าอย่างมันยังบดังเลยเนาะเข้าไปส่องพอเป็นว่าป่าเป็นตายละก็จะเอาแล้วนะมาเอาดีกว่าอะจ้ะมีปลาทูก็จะเอาปลาทูมาใหญ่แล้วทีนี้มันคณามันลื่นนะมันกระเตียวไปกระจ้อยไปน่ะพันเลยคณาอย่างปลาทูปูฝุ่นพันหัวภาพอย่างนั้นนะลูกมานี่หัวมีพักอย่างเงี้ยเต็มหัวมลโมโหขึ้นจ้ะโมโหขึ้นพี่ศีลพ่อความโมโหปิกมาหาป่าตัวใหญ่ทำไมเนาะเอาปลาทูมาเอาปลาตัวใหญ่ไปเนี่ยเอาปลาทูมากองเด็ดเลยเอาปลาเหรียญไม่ไปตัดแล้วพี่หาแจกร้อยไปว่าไปตัดแล้วพี่ก็ตายด้วยจริงเบ็ดนี่เนาะ แล้วเจ้าของเบสเนี่ยเปิ้นมาหันปลาทูอ่ะก็เป็นคนโดยเต่านะอ๋อไอ้ล่ะกินขอยเต้ว่าเนาะตัวน้อยเดียวอันว่าปลาทูมากินก่อยแต่เนาะลูกทะเลมากินที่นี่ตัวน้อยเดียวแล้วป้าหนานเอาปลาเหลียมาไปกินพุ่นละย้อยเอาป่าไปต้มแต่น้ำพริกคนเนาะบ้านเรามาได้ยินแต่ว่าด้านี่ก็ได้จากคณะสัญจรตำบลประเดชนั่นเนาะเจ้าของมันเชื่อนี่ถ้ายังมีตังตุ้เจ้าสันทรายว่าน้องน้องหมายเจ้าสวัสดีเจ้าจะไปทานน้ำพริกป่าทูกันเนอะน้ำพริกปลาทูไอ้ไอ้ยวนได้เต้าคนที่ชอบเนี่ยไปเก็บหน่อไม้กันนะก้อยปิ่นไก่แต่ว่าตาผู้ฟังคนอู้กับม่วนนะเนาะไปเห็นสำเนียงไอ้พงอ่ะจ้ะตายอู้เอาหูไปเลยตายแล้วหมูอ่ะก็วางเลยเนี่ยต่อแล้วท่านธรรมะแรกอยากกรรมเดียวอ่ะต่อมาท่านธรรมะท่านธรรมะก็เรียวโคสายวางก่อนเนอะโคสายวางก่อนตอนต้องเข้าคนเนอะครับไอ้หมูตะกี้อ่ะถ้าแบบแฟนนั่นแฟนฟันแท้อ่ะแฟนฟันแท้จะพันนะคนเดียวน่ะพันแท้จะพันแท้คนต้องร้อยตาสองคนโยนกันไปกินกันเดียวไปไหนกินก๋วยเตี๋ยว
ยอะไรเลยเรียกไหมเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวผมว่าเสียก็ได้ไปเสียไปหมดเตียวมันเหมือนเปิดว่าเสียไปขอโทษถ้าเป็นฟังอยู่นะใจเราเรียนนะครับน้องดอยเต่า อ๋ออู้ดอยเต่าคนดอยเต่าอู้อีกอ่ะในการก้อมนี่ก็มีหรอกแต่ผักขายผักคนดอยเต่าแก่ละ นี่กองโคนเนาะกองโคนมันเคยเข้าห้างปลาไปเที่ยวห้างมันเคยไปสักกรรมเดียวหรอปลาเข้าห้าง อาจารย์หนุ่ย ครับผมครับ เดินฉับสลับติดก้น เดินฉับ เดินฉับสลับติดก้นไม่ติดแต่ใกล้ๆกันนะ แล้วมันนี่อย่างเดินฉับ สลับติดก้น ปัญหากะ ฮะ ถามปัญหากะ ปัญหาดิเดินฉับสลับติดก้น แปลว่าอย่างนะไอ้หนุ่ยก็เดินฉับมันก็ทหารนั่นหมดนะกะ เอาแล้ว อันไหนกำนันหนุ่ย กำนันหนุ่ยยอมแล้ว ยอมไหมยัง เอาแล้วเอา ยอมแล้วอ่ะ สุนัขเพศเมียไงเล่าสุนัขเพศเมียเดินฉับสลับติดตูด ต้องแบบนี้เนี่ยบางคนถามไม่ควรจะอย่างนี้อันนี้ขอร้อง ฟังรู้เรื่อง ครับผมมีลายเนาะอันนี้อันของอันคือจกไหมว่ามันมีบ้านนอกเข้ากรุงนะครับไปดูหนังวงหนังใหญ่เลยจ้ะเข้าไปเพื่อนเข้าไปดูกันหมดแล้วคนเดินตัวหนังกับไปใส่ซองไปนั่งเก้าอี้ตัวนี้เด้อมันเอาลงมันเอาลงขึ้นหน้าสูงหรือเปล่าหมดเอาลงมดมันเอาลงเมื่อลงจ้างเหรอ เดี๋ยวพอมันนั่งสูงหรือเปล่าหมดคนเดินตัวหนังไปใส่ซองลงนั่งเหมือนเปิ้นกะไอ้หรอเปิดรูปนางยกเขาวออกบางอันเก้าอี้มันไปดีดอย่างมันไปดีดก้นมันหาว่าไอ้มันเตะหาได้หม้อไอ้หรอ เมื่อคืนแล้วมันดีกว่านะวันนั้นแต่ว่าป้า นั่นน่ะนอนไปแล้ว ตัวอีดีโก้เลยเนาะ ลูกปุ๊บมันถึงคืนแล้วหรอกก็อีอ่ะไอ้ที่มันนั่งทับเนาะไอ้เนี่ยใส่อ่ะ ครับ ไอ้โทรค่าไอ้หนุ่ยอ่ะ ไอ้ ก้อนเนี่ย หนูใหญ่ ต่อยบอกหาเข้ามารักษาหน่อยต่อ ไม่เป็นไร อ๋อมาแล้วอ่ะมาแล้ว จ้าเลย โอ้ เดี๋ยวโทร
ครับเจ้าเอาเจ้ามาเราแหละ แค่หัวอย่างเดียว โอ้ นี่ก็ใครใครคนเหมือนไปฟังอยากฟังแค่หัวนะอยากฟังเชื่อ จบไอ้หน่วยยังไม่จบเจ้าครับ แล้วพี่จอนว่าอาจารย์มาเล่าวันคนเชียนทุนจ้างย่าง2,000แล้วมันยังเหมือนย่างมันตึงเป็นเหล่าคนอยู่หันเลยอ่ะเล่าเลยไอ้หน่วยเราได้จ้ะอ๋ออันเพื่อนย่างเพื่อนจ้าง3,000เนาะโอ้ดักไว้เลยไปอู้ให้ฟังนี่เนาะโอ้เพื่อนจ้าง3,000ให้มันคนเคยอู้เคยจ่าแล้วเนาะโอ้ว่า3,000ก็ไปบอกไผเลยอู้ให้นั่นเกี่ยวไว้เลยเนาะ การปาก สร้างใส่มือเลยบ่อยนะโอ้ไปนอนได้คืนเมาอ่ะเมื่อคืนเนาะโอ้กูเมาละ3,000คันปากนี่ปุยบอกหมอทำมึงเหรอ มันการปากให้อุ้มเบา โอ้วันนั้น3,000เมื่อคืนเมาอ่ะเนาะเพราะว่างูนั่งยินมันดับไปเลยรู้ว่าฟังเลยเนาะเริ่มฟังทีอ่ะก็แจ้งคืนจะตามคืนหมดละโอ้คุ้มไหวแล้วกูคันฟังยีบบ่ไอ้ไม่รู้จะเนาะก็ไม่ได้อู้นะแล้วใจหรอเนาะบอกว่าแต่คืนนี้แกนอนมาแล้วอ่ะเดี๋ยวจะเอาสตางค์ไปคืนแล้วไอ้น้องนี่ก็เลยว่าอันพี่เอาตังค์มาคืนนี่อย่างอ่ะเอาละอะไรเงี้ยให้เล่านี่นะอันนั้นก็เลยเอาหน้าว่ะโอ้พี่ตัวมาอย่างว่ะกูจังมึงมาตั้งแต่อันคือสตางค์นะจ้างแล้วยังมาเอาแต่ก็เลยตบโอ้โดนตบอย่าไอ้หน่วยวันหน้าถ้าใครจ้างนะครับสตางค์ไปแล้วห้ามเอามาคืนนะจ๊ะมาได้โดนละจะโดนตบแบบพี่น้องกันหายแล้วกระมังมีน่าโดนแน่เนาะโดนแต่เลยคิดเจอตู้ลุงทองเด้อก ระมังมีทอบแล้วไหมล่ะมาวันนี้มันจะเอาหม้อพ่นลงเข้ากระป๋าพ่นของจริงมันมีค่าก่อนหมอวิเศษเลยล่ะหม้อวิหารเนี่ยเดือดร้อนเนี่ยหม้อปลาเต้าเดือดร้อนเนี่ยละเพราะไปเอาไงโอ้มันตึ้งร้านเหล้าเนี่ยเอาอ่ะจะเอาเข้า3-4อย่างเอาหายว่าขอเป็นเจ้าก็เข้าไปได้เหี้ยบอกอ๋อเป็นเขานี่มันยอมไหมเอา3-4อย่างอย่าน้องพรเนี่ยมันเป็นอย่างแล้วไอ้หนุ่ยเนี่ยมันขอมาถูกเรื่องอ่ะนั่นแหละครับมันขอดีๆแต่ขอข้าวเขาไปสั่งเขาเนี่ยเขาไป3คนน่ะสั่งเขา3 ปีอ่ะก็เนี่ยนั่นเดือดร้อนหมดหรอโอ้อยู่ที่เดียวสั่งผักกะเพรา3 ที่อยู่ที่ไหนวะเนี่ยด่าแขกพวกมาสั่งกะเพรา3 ที่ด่าแขกอยู่ที่เดียวนะมาสั่ง3 ที่อยู่ที่ไหนวะน้องก็ประมาณ3 คนเนาะอันที่ทำที่นึงเนี่ยก้มที่นึงอ้อนก่อนแล้วตอนด่าแขกว่าเมื่อสั่งที่อื่นแล้ว3 ที่กูไม่มีกูไปที่เดียวหรอกสั่งขอโทษครับขอโทษค่าเรากะเพรา3เนี่ยที่เดียว3 จานนี่พูดอย่างนี้ถูกต้องถ้ามันได้ขายครัวเมินนะให้มิ่งเนาะ3 ที่
ก่อนจะวางก่อนจะได้หัวน้ำตาไหลหมดแล้ว โอ้ อันนี้มีลายนะครับอันนี้ ฟังอ่ะ มีลาย ไอ้พงกับไอ้พงว่า ไม่เอาขายก๋วยเตี๋ยวฟังแปะก๋วยเตี๋ยว3 ด่วนได้ครับได้อัดตีรังไฟแล้วกูเชื่อว่ายังได้ตังค์นะครับได้แล้วหม้อก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้ต้มเลย ก๋วยเตี๋ยวน้ำนิ่งนี่ไม่ตังค์เอาแปะก๋วยเตี๋ยว3ด่วนเลยหรออัดตีรังไฟว่ายังได้ตังค์มาไล่เลยเดี๋ยวเล่าได้เดินเล่าต่อเลยไม่เหนื่อยเล่าต่อละต่อเลยที่ไปส่งแม่น้อยลืมเหมือนกันลืมไปหมดเลยอ่ะ เราไปส่งแม่น้องที่อันไอ้หนูซื้อสุกี้มาให้น้องถุงเดียวแล้วแม่น้องพอขยาดว่าไปบ้านศิลาแล้วก่อนแม่น้องไปสั่งก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรล่ะนะแล้วว่าอะไรก๋วยเตี๋ยวถ้วยเหรอก๋วยเตี๋ยวหุงอ่ะโอ้มันได้ไฟด้วยเหรอโอ้มันได้กินนี่เฮ้ย ได้กินมาเตี้ยมาจากกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวถุงอ่ะเนี่ยโอ้มันได้ไฟแล้วมันได้กินเลยไม่ยังได้ดังไปเลยยายพงว่ากินนะยายพงว่าเจ้าของว่าจำเดียวใจลูกอันนี้คุณยินเนี่ยคำเดียวสู้กันนะแบบนี้คำเดียวเดียวอะไรก็โอ้ยไอ้เป็นอย่างเตี้ยงไฟแล้วไม่ได้กินเรื่องไฟแล้วขายก๋วยเตี๋ยวไม่ใจแก่เหรอจะให้อุ่นอย่างนั้นเนาะใส่พร้อมแล้วเพื่อนให้ติดแก๊สเอาไว้ก๋วยเตี๋ยวน้ำนิ่งอ่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำนิ่งอ่ะมันที่ขายน้ำนิ่งอ่ะก่อนเหล้าวันหน้าเอามาเหล้าเนี่ยมันมีแหมหลายอย่างเนี่ยที่ยันมะม่วงตกใส่หมูมันเหล้าก่อนมะม่วงเหล้าขานมะม่วงม่วงตกใส่หัวมันอยู่ในเพลงปากคนปากคันนะเพลงนี้นะเอาควันมาม่วงตกใส่หัวมันถามข้ามม่วงตอนหน้ามาเล่าพี่กรณ์ฟังดีๆโอ้จับม่วนแล้วเนี่ยมี2 คนเคยเข้าเวียงเลยล่ะลูกบ้านเลยค่อยเข้าเวียงกำดุงราดไปคนแก่ก็ซื้อเสื้อก็ซื้อครัวในห้างเตียวไปฟ้าเตียวไปจีกะเนาะจะปะร้านเสื้อผ้าเข้าไปเตียวเข้าไปส่องไปเตียวไปนั่นก็ถอยไปเลยโอ้ไปย่างเศรษฐีงูโยนงูที่ว่าใส่เสื้อนะย่างเศรษฐีนั่นโอ้ถึงมาแล้วเจ้าหมานี่เนาะอยู่ในเมืองไม่ได้วะพี่เต้เป็นหุ่นหุ่นที่ว่ายืนใส่เสื้อผ้านะมอส่องเสื้ออ่ะเขาได้อยู่อย่างหนึ่งแก้หน่อยเหล้าเดี๋ยวนะมีเมนคนหนึ่งแอวในห้างว่าเจ้าไข่ม้วนเนี่ยเอาหมูเราพอฟังนุ่มได้บอกไปแอวห้างไปเซเว่นเดี๋ยวเปิดอีกก็ว่าอยากกำใหญ่ละอ่อนกำใจเนาะแต่ยังเป็นอายุหรือว่าเป็นคนใหญ่ยังเป็นละอ่อนอยู่ไปก็ได้เนี่ยโอ้ไปก็ได้ให้เอาตุ๊กตาเซเว่นว่ะไปทุกไหนแหละจะมากรับแล้วล่ะเราเหมือนมารับไปวัดประแดง วัดประแดง
นะการสมัคร เจ้า ลูกใหญ่ทำใหญ่จะให้เอาตุ๊กตาเซเว่นนะ ท่านธรรมะกะ อ๋อถ้าตุ๊กตา จะให้เอาตุ๊กตาเซเว่นเลย เงี้ยน้อยอ่ะ นี่น้อยนะคะประตูท่านธรรมะกะ อันต่อให้หนุ่ยหน่อยเนาะหุ่นอันนั้นมันเคยไปห้างกันแล้วปะใส่หุ่นยืนนั่นสวัสดีครับนี่หรอครับ สวัส วัน ดี นี้เป็นปากตะกำเนี่ยนี่เรานี่ก็เป็นมีได้ยินก้ากันอย่างก้ากับผมหูลำไห้เหรอสมัยเดียวว่าใจหุ่นว่าขนาดส่งยาในโรงพยาบาลก็ยังใจหุ่นหมดเนาะท่านสมัยแม่ห่วงเลี้ยงคนเฒ่า อันนี้พี่กรณ์จ้ะ เล่าถึงเรื่องอันไปบ้านเนาะไอ้อย่างมาเฉย พี่กรณ์ก็ไม่รู้เนาะอันขับรถไปบ้านแล้วไปกับลูกนั่งไปอันแม่ก็บอกลูกก็บอกว่าแม่รัดเข็มขัดด้วยนะก็ต้องการรัดเข็มขัดเนาะแล้วนี้เห็นอันตำรวจเพิ่นยืนอยู่ เป็นว่ามันใช่ตำรวจประจำเป็นหุ่นเพื่อเรียกจ่าเฉยว่ะแล้วอันลูกกับหัวว่าแม่ยังไม่รู้จ่าเฉยเป็นใครไม่รู้ก็นั่นไงจ่าเฉยเพิ่นยืนเฉยนะเพิ่นโอ้ยังสักคำไปบ้านก็นึกเหมือนคนบ้านนอกเข้ากรุงลูกก็เลยว่าแม่เขาตั้งฉายาให้ว่าจ่าเฉยเพราะแกไม่พูดอะไรเลยนั่นแหละไปบ้านใหม่ๆไอ้พงอยากอันฟังเรื่องอันนั้นน่ะพี่กรณ์จำไม่ได้หมดทั้งนะมีอีน้องนั่นน่ะมันว่ามันไปเห็นอันเถาปะเต้าเนาะเถาแตงโมเนาะเดี๋ยวพูดเมืองพูดไทยเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องมันเห็นเถาแตงโมมันว่าแตงโมอ่ะเถาน้อยเดียวลูกใหญ่เบ้อเร่อมาล่าอย่างเงี้ยแล้วนี้มันก็ไปยืนอยู่ใต้ต้นมะม่วงล่ามะม่วงเนี่ยต้นใหญ่แต่ลูกทำไมน้อยเดียวเนี่ยทีนี้ลมก็เลยพัดมามะม่วงก็ตกใส่หน้าแกกระบวมหน้าหัวก็โนเนาะแล้วมันแกก็เลยว่าเนี่ยถ้าเป็นบัดเต้าลูกนั้นไอ้แตงโมลูกนั้นน่ะหัวมันน่าจะแบนบอกไอ้พงอยากจะต่อก็ต่อนะวิกรณ์เอามาเล่าน้อยเดียวได้ให้พงมาต่อเนอพงเนอมันเล่าขวัญมะม่วงไงเล่าขวัญมะม่วงก็เลยตกใส่หัวมันยังนะคะที่พอตามมาคืน3,000นะคะนั่นแหละเหมือนกันนั่นแหละไอ้พงมาต่อยเนอนี่พี่ก็เคยซ้อนรถมา3 คนก็เคยซ้อนรถมา3 คนรถเครื่องนะครับก็มันอยู่ในอันเดียวกันอากาศที่เอาตังมาคืน3,000นี่มลายนะนี่มลายตำรวจที่เมาตรวจเกิดขับขี่ไหนไอ้นั่นขับรถมาไหนดูขับขี่นะครับแล้วก็ยกเสื้ออะไรยกกระเป๋าเสื้อเอาแค่ปวดหัวยาวยืนโอ้โหวันหน้าถ่ายรูปไปเอามือกลางหมดได้ตำรวจคนเมาเนาะแต่ว่าให้ลูกติดใบขับขี่วันหน้าจะไปเอามือกลางเนออยู่จริงมันเป็นยาแค่ปวดหัวยาวเมา
เด็กก็มือย้อมกลางนี่แหละก็คำถามเดียวสุดท้ายเนี่ยจะเตียงละจะเตียงแล้วอ่ะอันนี้มาไปละกับที่นำสุภาพถามแหละอาสมากะรับก็ได้ว่าได้เข้าไปพอในเฟซทันวันมาสักหน่อยขบวนก่อนลาจะหมดเวลาเดี๋ยวทางเองโดยอย่างให้ผม ต้นอะหยังเป็นแข้งสัตว์ ฮะต้นอะไรอย่างต้นเนี่ยเป็นแข้งซัก เจ้า ตีเด็ดแต่ฮะต้นเนี่ยเป็นแข้งซักตัดตะบันนะจ๊ะอ๋อต้นตัดตะบันต้นตีนเป็ดนะจ๊ะจ้ะดอกตีนเป็ดอ่ะแม่ก็ท่านสมัครยังเป็น ยังนะบอก อ้อยแข้งไก่ ฮะ อ้อยแข้งไก่ แข้งไก่ ที่ไหนอ่ะต้นแข้งไก่เป็นยอก เป็น จ้ะ อ้อยแข้งไก่อะ อ้อย เจ้า อ้อยอย่างใดอ่ะอ้อยแข้งไก่ นี่ว่ะตอมนี่ ถ้าไม่เคยหันอ้อยแข้งไก่เป็นยังไง ตอมนี้เดี๋ยวทำก็ได้กิน ถ้าอ้อยพยานี่ว่าพยา น่าต้นอ้อกอ่ะเวลาการทำมาใช้เพื่อนครับหมดเวลาหมดเวลาเอาตักมาป้ากันใบเจ้าวันใดคืนพรุ่งนี้วันอาทิตย์ได้เข้าครับวันนี้ถึงเที่ยวเยอะจังเพราะว่าที่แล้วนี่เราก็ขาดไปย่อยเพราะว่ามาคนแฟนมวยนะติ๊กพ่องเกินพ่องแล้ววันนี้ก็แล้วผู้ฟังสนุกสนานกันไม่ต่อแล้ววันนี้พระเจ้าต้องขอบคุณพระสารคุณโมวิทวะต้องผู้ในการสถานีผู้ฟอกสีให้ผู้ฟังให้ฟังตัวรับพระเจ้าพิสมัยสุริยดอนเต้าการสมัครภาพใบดิษฐานสมัครยานักสีโลเจ้าแล้วก็ทำต่อไปเลยครับผมรู้สึกว่าไหมครับดีครับ เจ้านี่บุญกัดก้อมเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าแล้วก็มีพี่จอนตัวนะเจ้าแล้วก็ไอ้ขันไม่นอนตัวไอ้ตรงตัวนะเจ้าที่ให้ความร่วมมือแล้วเราเชื่อในเจ้าต้องขอบคุณมากตัวนะเจ้าสัปดาห์วันนี้ทีมงานทำมาใครเครื่องเราต้องการพบกันไปก่อนสวัสดีเจ้า อิริโอตัปปะปัญเยวะโรกังปาเลติสาธุกังหิริและโอตัปปะย่อมรักษาโลกไว้เป็นอันดีค่ำคืนนี้ก็แผ่เมตตาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขขอเจริญพรสาธุครับ
กำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ เรื่องการเมืองนานาพุทธศาสนามัชฌิมาธรรมใจครูผู้สอนธร
คนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจะฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจะฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัทธะโวฟังลาโสตุจันนาสัพปุริสะทั้งหลายตั้งยิ่งใจทะเลมแล้วแถวเท่าจงตั้งใจเล่าฟังยังอายร้อยขอต่อไปนาแต่นั่นไปยังเมในวันหนึ่งฤดูฝนก็มาฮอดมาถึงแล้วส่วนอันว่าพี่อายเคยตั้งหกใจพร้อมกับโดยเจ้าเมืองต่างหลายก็จวนกันมาเนี่ยให้ไถนาปลูกข้าวปันดังอายร้อยขอดก็ไปขอไถนาเติมตามกับจิมปี้เคยตั้งหกเขาก็กล่าวว่าดูราใจตู้ขัดตาอายร้อยขอดมึงจุงไปเนี่ยไถนาต่างอื่นเตอะที่นี่หมู่ตูจากเนี่ยบ่ฮือมึงจากเนี่ยเติมตามตูและว่าอ่านยามนั่นอายร้อยขอดก็หนีกลับขึ้นมาสู่ตูบหน่อยแห่งตนแล้วเจียนจากับโดยพระลิญญาแห่งตนว่าพัดเตดูลานางแก้วมิ่งแก่พี่เฮยกูพี่ไปเนี่ยนาแอมข้างเติมตามพี่เคยตั้งหกคนเขาตั้งลายก็บอกเนี่ยจิ้มเขาบัดนี้นางจุงไปไว้คอ
เอายางเจือเข้าเปลือกตังควายและแอกงอนไทยพร้อมตังเพื่อมาเฮือแก่ข้าเตอส่วนนางรัตนาปิมปาน้องลาก็ไปไวสายังพญาตนป้อว่าคาแด่ป้อพญาเป็นเจ้าบาทเนสามีกาผัวแห่งข้าก็มีใจใครเนี่ยให้ไทยนาจริงมาไวขอเอาควายและเข้าเปลือกเชื้อตั้งแอกและงอนไทยเพื่อกับจิมป้อพญาเป็นเจ้าขออินดูคุณนาพายโพดแก่ลูกลาป้อแดเตอตะโตลาจาพญาตนป้อได้ยินลูกลาหนอมาไวขอจริงจักมอบฮือแก่นางจุภการนางก็นำมาฮือแกกอายร้อยขอดสามิกาก็รีบออกไปไถนาบัดเดียวในขณะพงไถนาได้น้อยหนึ่งนานอันว่าไถก็มาจับใส่ก้อนหินใหญ่อันฝังอยู่ใต้พื้นแผ่นดินลวดไถก็ลวดหักเกิงไปหันแลใจอ้ายร้อยขอดก็บังเกิดโกธาเครื่องเกียรติมากนักก็สวะไถเสียแล้วจุงเอาควายสปายเอาแอกแบกเอาเผือกับขึ้นมาสู่ตูบน้อยแห่งโตโอนเจียนจากับเมียโตโหนว่าพัดเทดูลานางน้องหักใส่ใจแก่พี่เฮยวันนี้ไถแห่งกูปี้ก็ไปทีมถูกใส่ก้อนหินใหญ่อันฝังอยู่ใต้พื้นแผ่นดินลวดหักเกิงไปเสียแล้วกูปี้ก็ขอนางจุงนำเอาควายสปายเอาแอกแล้วแบกเอาเผื่อขึ้นเมื่อส่งฮือแก่ป้อพญาเป็นเจ้าานางจุงไปขอเอารูปเสาและเอารูปเสาและค้อนเล็กตั้งกิมมาฮือกูปี้แดเตอร์ยามนั่นนางรัตนาปิมปาก็ไปไว้สาขอเอามาได้ตามใจแห่งมันจุพระการส่วนมหาศาลเจ้าอ้ายร้อยขอดกันได้เสาและค้อนเล็กตั้งและกิมแล้วก็ก็รีบนำไปสู่กลางนาแล้วก็ขุดเอาก้อนหินใหญ่ออกมาตั้งไว้บนดินเจ้าก็ได้ไปเอาไม้และลัวมากองก็สุมกุมเอาก้อนหินลูกนั้นเอาแล้วเอาไฟมาจุดเผานำสูบเสามาเป่าเอาฮือไฟไหม้ลูกเป็นเปียวแดงหาเอาน้ำมาโหดหล่อแล้วก็เอาค้อนเล็กมาตีก้อนหินฮือแตกไปในขณะเมื่อนั้นเจ้าก็หั่นแก้วลูกนึ่งใสส่องเมฆวันณะพองแดงงามเป็นดั่งสายฟ้าแมบใดเจ็ดตีอายร้อยขอดมีใจดีขนาดจิตประหลาดสันระสายเป็นดั่งจากลมเต้าตั้งยืนหน่อยหนึ่งกันใดสติขึ้นมาแล้วเจ้าก็ตะถือดือเอาแก้วลูกวิเศษนั่นมาใส่ไว้ในหายหาปากไว้ดีแล้วก็อุ้ม
เอาหม้อให้พร้อมเสาตังเล็กและค้อนกิมกลับขึ้นมาสู่ตูบน้อยแห่งตนยามนั้นนางรัตนปิมปาจิงถามว่าข้าแด่เจ้าสาเมกาเจ้าพี่อุ้มให้อันนี้มามันมีด่าชื่อว่าดังหรือจางอายร้อยคอจริงกล่าวตอบว่าดูรานางน้องฮักแก่กูพี่เฮยหายลูกนี้มีชื่อว่าหายน้ำขะอมแห่งกูปี้และว่าอันวันนั้นแลเอกติวสังยังเมวันหนึ่งพญาสีวิมติราชตนป้อก็มีอาจญาต่อลูกเคยตั้ง6 คนพร้อมตั้งเจ้าเมืองตั้งหลายเฮือไปเอวคงควายหาซื้อแลกยังก่อยังก้อนเกลือเกมในเมืองจำปานครที่ปูนเอามาใส่ไว้ในเล่มในสั่งหลวงไว้ในเมืองเราเตอะว่าอันยามนั้นนางกันธาเตวีจริงไว้พระญาสีวิมติราชผัวตนว่ามหาราชเจ้าข้าแด่พี่พญาเป็นเจ้าอันว่าอันแลกซื้อเกลือกินเกมในเมืองจำปาปุนเตโสโปติสาโตโอโหส่วนใจอ้ายร้อยขอดได้ยินกรรมอันนั้นแล้วก็จากกลับโดยนางรัตนปิมปาว่าพัดเทดูลาน้องฮักแก่พี่เฮยบัดนี้พ่อพญาเป็นเจ้าก็จักฮือกูปี้ไปกากับโดยปี้เคยตั้ง6 คนเฮอกูปี้ไปตีลักหม้อป้อลักไหแล้วเฮอไปอยู่เลี้ยงงัวและม้าต่างเฮอได้แต่งหางดาน้ำกินว่าอันส่วนนางรัตนปิมปาก็ว่าสาธุดีและพี่เฮอตาในกาละเมื่อยามดีดิถีมารอดอายร้อยขอดก็อุ้มเอาหายน้ำข้าออมออกเตียวหนต่างไกลไปเตื่อมตามนายังใจอายเคยตั้ง6 คนพร้อมตั้งเจ้าเมืองตั้งหลายก็เอากันไปโดยลำดับหนต่างไกลจริงไปลอดจอดถึงเมืองจำปานครเอากันไปแอวกะตามบ้านน้อยเมืองใหญ่ตั้งมวลนักราอันว่าเจ้าเมืองจำปานครเขาก็ฮักหุ่มปิญะใจไฟยังอ้ายร้อยขอดผู้มีรูปอันงามยิ่งนักบัดนี้ได้เสด็จมาสู่ถึงเติงเมืองแห่งเราเขาตั้งหลายก็ใคร่หันนาโพธิสัตว์เจ้าหนอน้อยจุคนก็เอากันมาจุกก้อยพอสะพรั่งล้างพ่องก็อุ้มเอาลูกน้อยทั้งมาหาล้างพ่องจูงเอาแขนหลานป้าลูกน้อยเอากันมาจุกก้อยทาอยู่ดูอายร้อยขอดจุวันก็มีแล
ในการละนั้นหมู่เคยตั้ง6 คนพร้อมโดยคนตั้งหลายก็แลกซื้อได้เกลือแล้วพอใจก็เอากันอยู่ทางอ้ายร้อยขอดอันไปแอวตามบ้านในเมืองก็ยังบอกกับปิกขึ้นมาถึงเวลาล่วงแล้วได้7 วันหมู่เคยตั้ง6 คนจึงเอากันคืนมาสู่เมืองตามลำดับหนต่างกันมาลอดเมืองอินทปัตแล้วก็เอากันขึ้นไปไว้ยังพระญาสีวิมติราชตนป้อว่าเตวาคาเดป้อพญาเป็นเจ้าอ้ายร้อยขอดน้องเคยลามันยังบอกกลับขึ้นมาเตื้อมันออกไปแอวขายหายน้ำข้าออมแห่งมันผู้เดียวผู้ฆ่าตั้งหลาย6 คนนี้ได้เกลือแล้วก่อนลวดหนีกลับขึ้นมาเมืองนี้แลมหาสะโตส่วนอันว่าอายร้อยขอดก็เอี่ยวไปมาในเมืองจำปานครเจ้าเมืองตั้งหลายก็ปากันออกมาต้อนมาฮับก่อยดูมากนักว่าดูลาใจลำผู้มีองค์กอันงามยิ่งล้ำหายแห่งด้านนี้มีชื่อว่าดังรือจามหาสัจเจ้าจริงกล่าวตอบว่าข้าแด่พ่อแม่พี่น้องพี่ป่าหน้าลุงต่างหลายเป็นเจ้าเฮยหายอันนี้มีชื่อว่าหายน้ำข้าออมแห่งข้าน้อยว่าอันคนตั้งหลายก็สูบทราบใครหัวคิกคักลวดกล่าวเล่าสืบกันไปมากนักกรรมอันนั้นลวดหรือจะพากดไปถึงหูพญาเจ้าเมืองจำปานครพญาก็ใคร่หันมากนักจริงฮือเสนาไปนำเอาอ้ายร้อยขอดมาสู่ลงหลวงบนผาศาสตร์แล้วพญาก็มีใจฮักหินอินดูคุณนามากนักจริงถามว่าดูรามานาว่าใจหนุ่มน้อยเฮ้ยต้านมาสู่เมืองแห่งเรามีพระโยจะนาเยื่องใดจะจริงใครมาดังอ่านยามนั้นอายร้อยขอดจริงยกมือไหวพญาว่าเตวาคาเดมหาราชข้าน้อยนี้เป็นคนอนาถาทุกไรเข็นใจมากนักจริงจะเดินมาแอวไข่ยังให้น้ำข้าออมแห่งข้านี้ว่าอันพญาได้ยินกรรมอันนั้นจริงกล่าวว่าดูราใจน้องเฮยต้านจูงไข่ยังให้น้ำข้าออมดูก่อนเตอะอายร้อยขอจริงไว้ว่าผีว่ามหาลาจะเจ้าจะใครใดและเอาไว้ดังอันผู้คาก็จะไข่ฮือดูพี่ว่าบอกใครใดไว้และบอกเอาดังอันผู้ขาก็บอกไข่ฮือดูใดและว่าอันพญาจริงกล่าวว่าพิว่ามีตามดังกรรมแห่งเจ้าว่าอันเจ้าจูงไข่ฮือดูก่อนเตอะกันข้าได้หานแล้วข้าพระองค์เราก็จักฮับเอา
ไว้แต่แหลงอายร้อยขอดจริงน้อมไว้ว่าคาเดมหาราชน้ำขะออมมาน้ำใจแหกหากมีแต่ขอพญาเจ้าเอาจุงเป่าเฮอเสนาอำมาตย์และคนตั้งหลายมาพร้อมกันในหงหลวงนี้แล้วจุงกลางกังพากังไว้เจ็ดจันพญาเจ้าเอาจุงไขดูเตอว่าอันตะตาในกาละยามนั้นพญาจริงฮือปกเป่าหมู่เสนาอำมาตย์และคนตั้งหลายมาพร้อมเสียงอยู่เต็มในหงหลวงและฮือกังพาใดเจ็ดจันในตั้มกลางภาษาทก็ฮืออายร้อยขอดเข้าไปอยู่ในผ้ากังไข่ดูยังหายน้ำขะออมออกดูพญาก็หันรัศมีรังสีใสแห่งแก้วลูกนั้นมีวันน่ะอันเด่งงามรุ่งเรืองตามปาเต็มไปในพระลงพระศาสตร์พญาก็มาอาศจรรย์ใจมากนักก็บังเกิดโสมนัสจมชื่นยินดีมีใจใครใดมากนักจริงเรียกอำมาตย์เข้ามาพิจารณาตัดก้าแห่งแก้วลูกนี้อำมาตย์จริงไว้ว่าเตวะคาเดมหาราชแก้วลูกนี้กวนก้าฮือใดเข้าของและร้อยว่าอ่านยามนั้นมอนตาแห่งอำมาตย์ก็เสด็จลุดออกไปกำมานึ่งหันแลที่นั่นพญาก็ฮือจ่าเปียค้อมแถมผู้นึ่งมากดยังก้าแก้วมันก็กล่าวไว้ว่าแก้วลูกนี้กวนก้าใดจางมาอัวควายข้ายิ่งข้าใจสิ่งละ700เกินกว่านี้บ่เปิงกวนยามนั้นมอนตาจ่าเปียค้อมก็ซ้ำเสด็จลุดออกจากเบาตาไปกำหนึ่งก็มีแลพญาจำปานะก่อนยินสั่งกาใจบอดแล้วจริงฮือหาคนในเมืองมาโกดก้าแก้วลูกนั้นฮือสมเปิงกว่าเก่าเขาก็นำเอาญาติเท่าแก่ผู้จำนานอายุได้120 ขวบเขาจริงไว้ว่าคาแดสมเด็จเป็นเจ้าอันว่าแก้วลูกนี่นาวิเศษนักหนากวนฮือแลกโดยเงินคำจ้างมาค่ายิงค่าจ่ายงัวควายและเมืองจำปาสิ่งละเกิงนึ่งจริงกวนแก่ก้าแก้วลูกนี้จะแลยามนั้นคนนาเตคนและเตวัดดาต่างลาอันอยู่ในพระศาสตร์หงหลวงแห่งพญาก็ฮือเสียงสาธุการภายเข้าตอกดอกไม้ติบตกลงมาปูจาการตัดก้าแห่งลูกแก้วนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพญาจริงฮือตีกองห้องเป่าแก่เจ้าเมืองใดหูแล้วก็ฮืออำมาตย์เสนาจะตกแต่งนำมายังของใจจ่ายแลกเอาแก้วลูกวิเศษตามกรรมแห่งนางเท่าแก่อันมากดบอกก้าจุพการส่วนมหาสัตว์เจ้าอายร้อยขอดก็หับเอาเข้าของสัมปติจ่ายแลกฝูงนั้นแล้วก็อยู่อาศัยในเมืองจำปานคร
เมื่อนานปอดีแล้วเจ้าก็กึดตึงหานางรัตนปิมปาลาจะธิดาเมียฮักแห่งโตนก็เข้าไปไว้สั่งอำลาพญาจำปานครว่าข้าเดชมหาราชข้าน้อยขออำลากลับคืนเมื่อสู่เมืองแห่งข้าก่อนแล้วก็เอาปริวารได้อาโคเพรีฆ่าคนยิงใจสัมปติหลวงไหลเสด็จออกเมืองจำปานครมาโดยลำดับคราวต่างไกลก็เอาริปนมาตั้งตับอยู่ไกลเมืองอินทปัตประมาณคาวุธหนึ่งคือว่า3 ปันวาหันแลยามมานาพญาสีวิมติราชได้ยินเสียงตุริยะนนทีมีนานก้องเสียงริปนโห่ร้องก้องป่าแต่ไก่มาจิงฮือเสนาอำมาตย์ไปเป่ากะเกเจ้าเมืองว่าเอากันมาอยู่เฝ้ารักษาเมืองฮือแข่งนักเตะส่วนนางรัตนปิมปาได้หูข่าวสารอันคนมาอยู่ไกลเวียงมากนักจิงรีบเมื่อไวพญาตนป้อว่าข้าแด่พญาเป็นเจ้าข้าเสกนี้แล้วอันจักมายุทธกรรมกับด้วยกันข้าน้อยก็มาไวตีนป้อพญาเป็นเจ้าเยาว่าเป็นสามีกาแห่งข้าหากมากับด้วยหมู่คนทั้งหลายฝูงนั้นขอป้อพญาเป็นเจ้าจุงฮือคนไปดูก่อนเตอะพญาจริงกล่าวว่าตาตะดูรามลูกฮักแก่พ่อเฮ้ยพี่ว่ามีเป็นดังอันนางจุงรีบไปดูก่อนกันสามีกาผัวแห่งเจ้ามาจิ้มเขาแต่นางก็จุงรีบมาบอกแก่กูป้อรีบเตอะว่าอันยามนั่นนางก็รีบออกไปเล่งแลพอดูหมู่ริปนโยธานางก็หูว่าเจ้าสามิกาอายร้อยขอดผัวฮักแห่งตนกราบคืนมาแต่จริงรีบคืนมาไวพญาตนป้อแห่งตนในขณะนั้นแล้วพญาเจ้าก็เหือเป่ายังหมู่จตุรงกเสนาออกไปต้อนไปฮับเอาอย่างอ้ายร้อยขอดลูกเคยลาแห่งตนก็เอากันแห่เห็นนำมหาสัจเจ้าพร้อมโดยญาสะปริวารต่างนางรัตนปิมปาลาจะธิดาเข้าสู่เวียงอินทปัตนครมีอาจญาฮือเสนาอำมาตย์มารีบแต่งแปลงภาษาทฮือนางรัตนปิมปาลูกลาและอายร้อยขอดเขยน้องกันว่าบัวละมวนแล้วเล่าก็อาลาธนาโพธิสัตว์เจ้าอายร้อยขอดและนางรัตนปิมปาลูกฮักลาแห่งตนขึ้นสู่ปราสาทมนเทียนฮือเสนาออกไปเป่าประวัติข่าวสารฮือเจ้าไพรฟ้าคนตั้งเมืองตั้งมวลพร้อมจุคน
พญาเจ้าก็เวนเกณฑ์ราชสัมปติบ้านเมืองตั้งมวลฮือแก่โพธิสัตว์เจ้าร้อยขอดและนางยอดรัตนปิมปาสลีลูกลามโอสาลาจะพิเศษขึ้นเป็นเอกลาจาคือนั่งแต้นคำเหลืองเป็นพญายศใหญ่อยู่ปกห่มไพร่ฟ้าเจ้าเมืองอินทปัฏฐานกรใส่ชื่อว่าพญาปันธุมติราชอยู่สะเวยลาจะสัมปติสืบแทนพ่อพญาตนมหาสาโตส่วนอันว่าอายทุกขตะร้อยขอดใดสะเวยเป็นเอกราชาพญาในเมืองใหญ่แล้วก็ตั้งอยู่ในตัสธรรม10ประการก็คือ โอวาทคำสอนแค่เสนาอมาตย์ประจานราชเจ้าเมืองต่างหลายว่าโพดูกะลาเปื้อนเจ้าเหล่าต่างหลายเฮ้ยจุผู้อันว่าสภาวะอันเกิดมาเป็นคนมีองค์กะลักษณะอันหมดปลอดดีงามล้วนทวนจุปการก็เป็นอันยากนักหนาตัดสมาเหตุดังอันหือตั้งตนอยู่ในกองธรรมอันชอบประกอบด้วยดีมีหือตานรักษาศีลตั้งศีล5ศีล8กดแขวดไว้กับตนบอกขาดหือมันเข้าหานักผาดฟังธรรมโอตตะเมตตาภาวนาริหลังก่อสร้างไปใจจุงหือตานแก่สมณะจีพรามและญาโจกว่าในพวกคนขออย่าขาดอย่าได้ประมาทศีลธรรมพระเจ้าอย่าประมาทผู้เฒ่าผู้แก่กุลผู้มีกุลแก่ตนแด่เตอว่าอันก็มีแลมหาสัจเจ้าก็บ่ฮู้อิ่มก้ายในอันหือตานบ่ขาดสายสละวัตถุเข้าของเงินคำออกแต่เตตานวันละ600,000 คำตลาบต่อเต้าเมียนอายุแห่งตนการโจตีตายก่อนใดนำจิตตนเมื่อเกิดบนห้องเลิศเมืองสวรรค์กเตวัดโลกก็เมโดยภาการดังกล่าวมานี้แลศรัทธาอันว่าสัพพัญโญพระพุทธเจ้านำเอาธรรมเทศนายังอติตะมาเทศนาเพื่อแจ้งแก่ปริสัทธาตั้ง4 จำพวกเมภิกขุภิกขุณีอุปาสกาอุปาสิกาพระก็จุ่มนุมมายังจะดกยกในอดีตปัจจุบันมาเตรียมกันหือแจ้งพระจริงแสงเทศนาว่าตาลัตนะปิมปายะโสธราอาโหโหสิดังนี้เป็นตนภิกขเวดุราภิกขุทั้งหลายนางรัตนปิมปาราชธิดาลูกลาวานนั้นคือหากมาได้นางยะโสธราปิมปางามแง่ตนเป็นแม่เจ้าราหุลเห็นได้กาละบัดนี้แลนางกันธาเทวีอากะมเหสี
แห่งพญาศรีวิมติราชบานนานเกืองหากมาได้นางอุปละวันนาเทลีภิกขุนีในกาลบัดนี้และส่วนพญาเจ้าเมืองจำปานครตนเอาวัตถุเข้าของเงินคำมาแลกซื้อเอาไหน้ำขาออมแห่งหัวใจแห่งอ้ายลอยขอดวันนั้นเกือหากมาได้มหาอนันตเทนตนมีเปลี่ยนมาอุปถากอยู่เฝ้าพระตถาคตในกาลบัดนี้แลนางจันตมณีแม่แห่งเจ้าร้อยขอดนางไปหาซอกินหับจางใด3 ปีจริงใดผ้าผืนดีมาผืน1วันนั้นบ่ใจไผ่ผู้ใดใครอื่นเกือหากมาได้นางมหามายาอันเป็นแม่ไทยของพระตถาคตบัดนี้แหละนามจัตตาจุตตาพรามป้ออายร้อยขอดวันนั้นคือว่ามาได้พญาสลีสุทโธธนะตนเป็นปิตาพ่อพระตถาคตในกาลบัดนี้แลตุกตะกุมาโลอะหะเมวะโลกนาโทส่วนอันว่าใจน้อยกุมารอันเกิดมาทุกข์ยากอนาถาหาที่เปิ้งบอดได้พ่อแม่ทายตายละเมื่อยามน้อยนุ่งเสื้อผ้าปูดขาดมาขอดเป็นปมได้ร้อยขอดวันนั้นหนาเลยบ่ใจไข่ไผ่ต่างหน้าเกิดหากมาได้ตนพญาพระตถาคตตนเป็นที่เปิ้งแก่โลกทั้ง3ในกาลบัดนี้แลนาคราวาสิโนส่วนอันว่าไพร่ฟ้าเจ้าเมืองทั้ง2ในกาลนั้นเกือหากมาได้บริษัททั้ง4จำพวกเมภิกขุภิกขุณีอุปาสกาอุปาสิกาแห่งพระตถาคตในกาลบัดนี้บ่อยาจะแลนามตุมเหพระวันตาสุตานทังลาตั้งเด็กหญิงใจเล็ดนักบวชเจ้าอันผาธนาใครได้ในเมืองโคนนี้แล้วอย่างสุขในเมืองฟ้าและสุขในนิพพานเจ้าเป็นที่แล้วจงเอากันป้ามเป่งกระทำบุญเหือตานรักษาศีล5 ศีล 8มันฟังธรรมเมตตาภาวนาไปใจแม่นดังรือก็จักได้ถึงสุข3 ประการเมตนิพพานเป็นยอดแก่ต้านต่างหลายก็มีโดยพระกาดังกล่าวมานี้แหละนานิธิตังขีญาอ่านกล่าวเทศนายังอ้ายร้อยขอดก็บังคมสมเรศเดชวันนี้ได้นำเอาธรรมเทศนาเรื่องอ้ายร้อยขอด
เตดออกอากาศฮือกับศรัทธาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้รับฟังและก็จบลงครบถ้วนพอดีเวลาก็ยังพอมีแหมสักเล็กน้อยก็จะได้ขอสรุปเนื้อเรื่องฮือท่านทั้งหลายได้รับฟังหลังจากที่ใจตุ๊กตาอ้ายร้อยคอดได้นำเอาหม้อข้าออมหรือว่าน้ำมอน้ำใจแห่งตนเข้าไปสู่ยังเมืองจำปานครตัวเองเพื่อไปเสาะขายหม้อข้าออมตัวนั้นจนเรื่องราวการเดินทางไปทราบถึงหูพญาเจ้าเมืองจำปานครพญาเจ้าก็ค่อยหู้ว่ามันเป็นจะใดหม้ออันนี้มันมีก้ามีสินจะใดก็เลยสั่งให้เสนาอมาตย์ไปนำเอาใจตุ๊กตาอ้ายร้อยขอดนี้เข้ามาสู่บ้านสู่เมืองจำปานครแล้วก็ถามเรื่องราวต่างๆอ้ายร้อยขอดก็บอกว่าหม้อใบนี้เป็นหม้อข้าออมเป็นหม้อน้ำจิตน้ำใจเป็นสิ่งของที่ล้ำค่าหาค่าประมาณบ่ได้จะมาขายให้พญาเจ้าเมืองก็ถามว่าจะขายเท่าใดอ้ายร้อยขอดก็บอกว่าท่านลองกดหมายกับราคามาลองว่าจะฮื้อเท่าใดทีแรกบอกว่าขอภัยขอพอดูก่อนอ้ายร้อยขอดก็บอกว่าถ้าจะซื้อก่อนถึงจะเปิดฮื้อพอถ้าบ่ซื้อก็มาเป็นหยังก็พอบ่ได้พญาเจ้าเมืองก็ตกลงจะซื้ออ้ายร้อยขอดก็บอกว่าเมื่อท่านจะซื้อก็ขอฮื้อสั่งฮื้อเสนาอำมาตย์เนี่ยเอาผ้ากังเนอ7 จันเอามากังมาบังขึงรอบไว้แล้วก็อ้ายร้อยขอดก็อุ้มเอาหม้อไห้ข้าออมน้ำใจของตัวเก่าเนี่ยเข้าไปตำกลางแล้วก็ฮื้อพญาเจ้าเมืองเข้าไปพอพญาเจ้าเมืองจำปานครก็ตัวเข้าไปพอไปพอก็ไปหั่นเป็นแก้วรัตนมณีเปล่งรัศมีแสงสวยงามเป็นที่เปิงอกเปิงใจพญาเจ้าเมืองก็ถามว่าจะเอาจะใดจะฮื้อตะใดอ้ายร้อยขอดก็บอกว่าท่านก็ลองโกดมากะมาฮื้อพญาเจ้าเมืองก็เลยฮื้อเสนาอำมาตย์ลองมาตีราคาเหรอพญาหมู่เสนาอำมาตย์ก็มาตีราคาเป็นที่บ่พออกพอใจตะใดตีราคาฮื้อน้อยลำไปหมอกการยิงค่าใจพอดีตีไปตีมาแก้วตาหลุดออกไปนั่นแสดงว่าตีก้าต่ำลำไปก็เลยไปฮื้อเสนาเปี้ยค่อมมาแหมคนหนึ่งพญานี่ก็มาตีราคาก้านั่นแหมบอกว่าควรจะเปิงค่ายิงค่าใจจาง100 มา 100ถ้าเกินกว่านี้ไปก็บ่เหมาะบ่เปิงละขณะกำลังตีก้าตะอี้ยังบ่ทันออกมาเตื้อแก้วตากระลุดไปแหมพญาจำปานครบ่ฮู้จะใดก็เลยฮื้อไปเสาะพอรอคนในบ้านในเมืองเขาเนี่ยไผ่ที่ควรที่จะนำมาเป็นคู่กฎราคาก้าสินนี้เขาก็ไปได้เอาแม่เฒ่าคนหนึ่งเป็นผู้ที่พอของออกดูของเป็นอายุอานามเพิ่นได้120 ปีก็มาไหว้สาพญาเจ้าเมืองว่าของนี้เป็นลูกแก้วอันวิเศษนักหนาก็ฮื้อแลกซื้อเอาเนโดยเงินคำจ้างม้าค่ายิงค่าจ่ายงัวควายตลอดจนฮื้อเมืองจำปานครเนี่ยแหมกึ่งหนึ่งจึงจะควรแก่ก้าแก้วลูกนี้ขณะนั้นคนตั้งหลายเทวดาตั้งหลายได้ยินการโกรธก้าของอันนี้ก็โมทนาสาธุการพายเข้าตอกดอกไม้ติบลงมาปูจาแก้วลูกนี้พญาเจ้าเมืองก็ฮื้อตีกองห้องเปล่าแล้วก็ยกเอาสิ่งของต่างๆกับแบ่งเมืองฮื้อกับอ้ายร้อยขอดแถมกึ่งหนึ่งฮื้ออยู่อ้ายร้อยขอดก็อยู่ที่เมืองจำปานครมาเมินพอประมาณก็คือเติงหาบ้านหาเก่าบ้านเมืองเก่าขึ้นหาเมียตัวเก่าคือนางรัตนปิมปาก็เลยเข้าไปขอกราบอำลาพญาเมืองจำปาเพื่อจะปิกไปสู่ยังเมืองของตนเองพญาจำปานครก็อนุญาตโป่งป่านฮื้อพร้อมกับฮื้อเอาเสนาอำมาตย์ไปตัวเองอ้ายร้อยขอดก็ปาเสนาอำมาตย์ข้าทาสจะบริพารไปสู่ยังเมืองอินทปัตนครอันเป็นเมืองเก่าเมืองเดิมพญาเจ้าเมืองอินทปัตนครได้ยินเสียงตุลิยะโนนทีมโหรีเสนาอำมาตย์ก้องกองมโหระทึกมาแต่ไกลก็คิดว่าคงจะมีข้าศึกมาลู่ยิงเอาบ้านจองเหก้าก็เลย
บอกให้เสนาอำมาตย์ลองไปพอไปกวยหรอพอดีข่าวนี้ทราบถึงรัตนปิมปาลูกล่าก็เลยบอกว่าพ่อเฮ้ยคงบัดใจเสียค่าซึกอย่างกล้าคงจะเป็นอ้ายร้อยคอดผัวของข้าเจ้าหรือว่าเคยของพ่อเนี่ยคงจะมาพญาเจ้าเมืองก็เลยบอกให้ไปพอนางก็เอาไปยื้อไปพอปรากฏว่าแม่นอ้ายร้อยคอดแต่ก็เลยเข้ามากราบทูลขกับพ่อว่าเป็นพญาอ้ายร้อยคอดแต่เนอพ่อพญาอินทปัตก็เลยฮื้อเสนาอำมาตย์ออกไปทูลเจิญเอาอ้ายร้อยคอดเข้ามาแล้วก็ทูลถามเรื่องราวต่างๆนานาสุดท้ายก็ยกเอาบ้านเอาเมืองฮื้อกับอ้ายร้อยคอดได้ปกครองอ้ายร้อยคอดก็เลยได้อ้ายร้อยคอดก็ได้ปกครองไผ่ฟ้าบ้านเมืองมาโดยตลอดสุดท้ายก็ได้อยู่ด้วยศีลด้วยธรรมตั้งอยู่ในศีลในธรรมโดยทศพิธราชธรรมแล้วก็สั่งเจ้าบ้านเจ้าเมืองฮื้ออยู่ด้วยศีลด้วยธรรมมันฮื้อกินมันจำศีลกินตานปั่มเปงภาวนาไปจะไปละไปขาดจากศีลจากธรรมซึ่งศีลธรรมกรรมฐานนั้นจะเป็นสิ่งที่ปกครองเฮาให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขได้บ่ให้ได้ประมาทฮือเอาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวตั้งจิตตั้งใจอุปถัมภ์อุปถากไปนี่คือเนื้อหาสาระเนื้อเรื่องของอ้ายร้อยคอดที่ได้เทศนาคือกับท่านทั้งหลายได้รับฟังในเจ้าวันนี้ท่านทั้งหลายพระธรรมเทศนากันนี้แก่นแท้แก่นธรรมก็คือเพิ่นมีการพระพุทธเจ้าหานั้นก่อนที่จะได้มาตรัสพญาสัพพญูตญาณเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ได้สละทรัพย์สิ่งของต่างๆฮือเป็นทานถึงประโยชน์ส่วนตัวทานถึงประโยชน์ส่วนรวมเสียสละผู้สิ่งกูอย่างฮือทานไปอย่างตะวาตมาก็ได้บอกไปแล้วครั้งหนึ่งว่าการฮือทานนั้นมีหลายประการด้วยกันวัตถุทานอามิสทานวิทยาทานธรรมทานเหล่านี้เป็นต้นประจำเป็นต้องว่าจะทานกสังฆทานอย่างเดียวเป็นบุญอย่างต่างๆที่เฮามีจิตใจอันบริสุทธิ์เช่นมีวิชาความรู้เฮาถ่ายทอดให้คนอื่นอันนี้เป็นห้องว่าเป็นวิทยาทานนำธรรมะอย่างสมมติเฮาฟังธรรมเจ้านี้เอาไปกล่าวค้านเล่าบอกต่อกันไปหรือได้ยินครูบาอาจารย์เปิ้นเทศธรรมหรือเฮามีความรู้ในด้านหลักธรรมคำสอนเฮาเอาไปเผยแพร่แนะนำคนอื่นอันนี้เพราะว่าเป็นธรรมทานฮู้จักฮื้ออภัยโกรธเกลียดกันมาตลอดจนบัดทุกข์ใจไผบัดตัดโด่งป้องไผฮื้ออภัยกันไปบ่ถือโทษโกรธตาบ่กระทำเวรบ่ขอโทษกระทำเวรไผอันนี้เปิ้นฮ้องว่าฮื้ออภัยทานสิ่งเหล่านี้ท่านทั้งหลายเป็นสิ่งที่เฮาควรจะประพฤติปฏิบัติถ้าเฮาฮู้จักฮื้ออภัยฮื้อทานโดยการฮื้อทานอย่างต่างๆที่อาตมาได้บอกไปแล้วก็มีศีลมีธรรมอย่างน้อยก็คือมีศีล5ศีล8ประพฤติปฏิบัติสุดท้ายเฮาจะอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขก็ขอฝากเป็นธรรมะบรรณาการกับท่านทั้งหลายเจ้านี้เวลาก็หมดลงพอดีจำเป็นจะต้องนำรายการจากไปก่อนวันนี้เวลาหมดลงแล้วอาตมาภาพพระครูวิสิตศิลาภรณ์วัดวังสิงห์คำผู้ดำเนินรายการขอนำรายการจากท่านทั้งหลายไปก่อนขอความสุขความเจริญในศีลในธรรมจงได้บังเกิดมีกับสมณศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขจุ่มเนื้อเย็นใจสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกันจุตนจุองจุผู้จุคนอายุวันโนสุขังปะลังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีลังลักขันติติอิตังสัทธาเจตวะเนวิหาลันโตเอ
เอกังกะตุมพิกังอารัมพังกะเทสิสัทธาสัพพัญโยพระพุทธเจ้าเมื่อยังอยู่สำราญในป่าเจตวันมหาวิหารพระกอมพารมกะตุมปีกตัวผู้นึ่งเป็นเหตุแล้วพระก็เทศนายังสิ่งสาจาตกะอันนี้อันกฎหมายมีโดยกะทำว่าศีลังละขันติดังนี้เป็นตนกิละดังเฮาจากหูมานียังมีกระตุมปีกผู้หนึ่งอยู่ในเมืองสาวัตถีพระเจ้าทานนี้ประกอบโดยจะใส่ศรัทธาเตียย่อมหือตานรักษาศีลเมตตาภาวนาใจบ่ขาดสายเอกติวสังยังมีในวันหนึ่งกะตุมปีก็ได้ฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าอันพระเทศนาแก่ปัณณสัตว์ตั้งหลายสี่จำพวกโดยเสียงอันม่วนเพราะนักจาโดยตานะกถาศีลกถาสักกะกถาและนิพพานกถาเป็นรัมมณีญาอันจุ่มเนื้อเย็นใจเฮอสุขสบายประดุจดังมหาเมฆฝนอันใหญ่ตกลงมาในโลกาลุ่มไตป่าเอามนุษย์และสัตว์ตั้งหลายอยู่สบายหายโศกก็มีนั่นและขณะยามนั้นกะตุมปีกประกอบโดยศรัทธาก็เตียนย่อมรักษาศีลเมตตาภาวนาในวันอุโปสถศีลถึงวันบ่ได้ขาดก็มีแลสายันหะสมะเยสเพจนาทีปานตุปะบุภากันทะมาลาทินีคเหตวาสตุธรรมังสุตวากตุมพิโกเตนะสัตติงปัญจศีลาอภินนาหารคัมขัจฉติในเมื่อตะวันตกต่ำค่ำลงเย็นดังอ่านคนตั้งหลายก็มีมือถือกันทะมาลาดอกไม้ของหอมและปฏิดลำเตียนเข้าไปสู่เจตวันนาอารามเพื่อว่าจักฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าส่วนกะตุมปีกผู้นั้นก็ไปกับด้วยคนตั้งหลายก็เพื่อจักรักษาศีลห้าศีลแปดและฟังธรรมขณะยามนั้นเจ้าภิกขุทั้งหลายก็บังเกิดกถากำจัดในโรงธรรมสภากสาลาวะดังนี้ว่าอาโวโสดุกรังเจ้าตั้งหลายเฮ้อพระพุทธเจ้าแห่งเหล่านี้เตียนย่อมประกอบไปโดยมหากรุณาอันใหญ่มีใจฝ่ายใดสั่งสอนอย่างหมู่คนและเทวดาทั้งมวลหือใดถึงสุขเสถียรอยู่บ่ขาดสายแต่และมาบัดนี้ก็มีกะตุมปีกผู้หนึ่งหากมีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าก็เอาตนมาถือเอาสรณคมอยู่สมาทานรักษาศีลเป็นอันดีมากนักและได้อยู่รักษาเอาศีลในวันหนึ่งคืนหนึ่งก็เป็นอันประเสริฐยิ่งนักหนา
ภิกขุสังฆาเจียนจาซึ่งกันไปมาในโรงธรรมก็มีสันนิและตะตากาเลในกาลยามนั้นพระพุทธเจ้าอันสถิตอยู่สำราญในกันทั้งกุดีก็ได้ยินกาโนถ้อยกถากรรมจาแห่งภิกขุทั้งหลายโดยที่ปะโสตาแห่งตนแล้วพระตนเกี่ยวก้อนเสด็จออกลีลามานั่งอยู่เหนืออาสนะอันปูไว้ดีแล้วจริงใครคะอุบแก้วจะถามว่าภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายสู่ตันตังหลายมาจุ่มนุมจากกันโดยกถาถอยกรรมอันใดนั้นจะในเมื่อพระพุทธเจ้าหากถามดังอันส่วนว่าเจ้าภิกขุตนฉลาดโดยโวหารจริงนามัสการขาบไว้ว่าพันเตภกวาข้าแด่พระพุทธเจ้าผู้ข้าตั้งหลายมาเจียนจาด้วยถอยกถากรรมจาตามอันมีจุปการอาสันนี้ก็มีแลเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าภิกขเวดุราภิกขุตั้งหลายอันว่าศีลอันกระตุมปีกหากมีศรัทธาได้มาสัมมาทานรักษาเอาวันหนึ่งคืนหนึ่งบ่เต้ามีในกาลบัดนี้สิ่งเดียวบุพเพปีแม่นนายกาละเมื่อก่อนวันนั้นพระตถาคตปางเมื่อยังมีบุญบ่เกกราก็ได้เกิดในคากุนพระเนื้อปางก่อนเตียนย่อมไปขาแหวงขาเข้าป่าออกแนวล่าหากินข้าสัตว์ตัดชีวิตมาขายเลี้ยงตนหากภากฏมีในอดีตการปางก่อนก็หอนมีแลพระพุทธเจ้ากล่าวเต้านี้แล้วก็ทะลงภาวะตุมหินั่งอยู่บ่อปากเพื่อโอกาสแก่พระธรรมเทศนาเมื่อนานเจ้าภิกขุสังฆาตั้งหลายก็ขออาราธนาเอาธรรมเทศนาซึ่งพระพุทธเจ้าว่าพันเตภกวาคาเดพระพุทธเจ้าขอจุงเทศนาอดีตการปางก่อนมาเทศนาหือแจ้งแด่เตอว่าอันศรัทธาอันว่าพระสัพพัญโญพระพุทธเจ้าตนมีมหากรุณาอันมากจริงนำเอาธรรมเทศนาอันล่วงแล้วข้ามพ้นไปเสียงจิรการอันนานนักมาเทศนาว่าดังนี้อาติเตกาเลกิลาภิกขเวดูราภิกขุตั้งหลายในอดีตการเมื่อข้าก่อนคำล่วงพ้นไปเมื่อนานยังมีพระญาโตนหนึ่งชื่อว่าอลิลาจาอยู่เสวยสัมปติเป็นพระญาในเมืองอินตปัฏฐนกรนาเมืองอันนั้นก็มีในอนารัฐะแห่งเมืองกุรุลัทธมหานคร
ในการละยามนั้นพระพุทธเจ้าตนชื่อว่าพระสีขีเกิดมาเป็นพระในโลกนี้อยู่สถิตสำราญในวิหารอันใหญ่ข้างป่าไม้หิมปานอันอยู่ปลายเหนือแห่งเมืองอุตรปัญจนครมีบ้านน้อยใหญ่อยู่อาศัยอยู่สองตลาดข้างหนต่างนับประมาณได้2,000 กูลบ้านเฮือนฝูงนั้นเตียนย่อมสมฤทธิ์เป็นดีด้วยเข้าของเงินคำมากนักของเกี่ยวของกินมากโดยต้นกล้วยอ้อยต้นเป้าและหมากปูมีมากเหลือหลายอยู่สุขสบายจุผู้ก็มีแลตัดสมิงกาเลโพธิสาโตเทวโลกตาโตวิตวาในกาละยามนั้นโพธิสัตว์เจ้าก่อนจุติเสด็จจากเมืองฟ้าว่ายหน้าลงมาเกิดเอากำเนิดเป็นพรานเนื้ออันมีปกติไปฆ่าสัตว์มาเลี้ยงลูกเมียโตนพรานป่าผู้นี้แม่นมีอายุได้60 ปีก็ย่อมจะเดินเข้าป่าฆ่าสัตว์มาขายบอกขาดกันว่าได้เนื้อแล้วก็หาบมาขายแลกเอาเข้าเปลือกเข้าสารมาเลี้ยงชีวิตตนและลูกเมียตลาบมาเถิงในวันดึงพรานก็นำเอาเข้าห่อได้แล้วเข้าไปสู่ป่าใหญ่แอวสะแวงไล่ล่าหาเนื้อเบื่อละสายพานป่าเตียวกายดงไพรก็ไปหันใส่เจ้าระสีตนหนึ่งนั่งอยู่เฝ้าเมตตาภาวนาอยู่ปืนเก้าไม้นิโครธพรานก็มีใจโจมชื่นยินดีกับโดยมหาราศีก็วางยางเครื่องอันจักขาไว้แล้วก็เข้าไปไหวมหาราศีแล้วนั่งอยู่ที่กวนแก่ตนมิฆารุทธะโกพรานก็ไหวกล่าวว่าข้าแด่เจ้าราศีตัวข้าเกิดมาทุกข์ยากไร้เข็ญใจบ่มีสมบัติใดมั่งมูลมั่งเป็นพรานเอี่ยวป่าล่าฆ่าสัตว์มาเลี้ยงชีวิตตนจุวันบ่ขาดจักเป็นกรรมวิบากอันใดปางก่อนนั้นจะมหาราศีได้ยินกรรมพรานป่ามากล่าวถามดังอันจริงกล่าวแก้กรรมมาวิบากว่าดูกราอุบาสกเมืองนี้ได้กระทำกรรมอันเป็นบาปมาแต่ปางก่อนเป็นต้นว่าได้เข้าล่าเหล่าล่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาเลี้ยงตนมามากหลวงหลายโดยกรรมวิบากอันนั้นจริงได้เกิดมาเป็นคนทุกข์ไร้เข็ญใจอยู่ชาตินี้เพื่ออันแลอันดึงกรรมวิบากอันได้ลักเอาเข้าของอันต้านบ่ได้แบ่งปันเมื่อก่อนเกิดมาในภาวะชาตินี้จริงทุกข์ไร้เข็ญใจ
เหตุโทษอันบทใดรักษาศีลเมื่อก่อนจริงมีรูปอันผางร้ายหาเข้าของสัมปติบทใดก็มีแหละนามดูกะระอุบาสกปุกละผู้อันใดรักษาศีล5ศีล8และศีล10ได้ถือเอาสารณคมตั้งสามคือว่าถือเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเป็นสรณะที่เปิ้งที่ไว้สักการะบูชาบ่ขาดอันนี้ใดชื่อว่าตั้งอยู่ในสรณคมแต่แลตั้งสุตัวพรานป่าได้ยินกรรมเจ้าราศีกล่าวสนีมันยินบ่แจ้งแก่ใจจริงไว้ว่ากิมิทังข้าแด่เจ้าราศีอันว่าศีลนี้ข้าบ่เคยหันมาสักเตื้อมันเป็นดังหรือจามีกาว่าดำหรือว่าแดงหรือว่ามนหรือว่าขาวเอาศีลมารักษาไว้แล้วจักเป็นพโยชนะดังหรือจาจากเป็นแก่นเป็นสารดังหรือนั่นจากข้าแด่เจ้าราศีอันว่าศีลนั่นจักมีอานิสงส์และจักมีภละชาตินี้ชาติหน้าดังหรือเล่าจาอันว่ากะตำบุญฮือตานั่นกะตำเป็นดังหรือนั่นจาข้าก็ถามเจ้ากูขอเจ้ากูจงบอกเหตุการณ์อันนั้นแก่ข้าบ่หูมาฮือแจงแก่ข้าพ้องเตอตังสุตวามหาราศีเจ้าได้ยินกำพรานป่าผู้เฒ่ามาจะถามตนดังอ่านจากไข่บอกเฮือแจงแก่ใจจริงกล่าวว่าดูกะราอุบาสกเฮยอันว่าปุกละผู้ใดมาละยังกามอันบ่ได้ฆ่าฝูงสัตว์อันหนึ่งเว้นจากการลักเอาเข้าของสัมปติแห่งต้านอันหนึ่งเว้นจากกระทำมิจฉาจารผิดโดยลูกเมียแห่งต้านผู้อื่นอันหนึ่งเว้นจากกรรมอันจุร้ายลวงพรางผู้อื่นอันหนึ่งเว้นจากอันดูดกินน้ำเหล่าล่ออย่าเมาต่างมวลอันหนึ่งกันอดจากต่างหาฝูงอันกล่าวมานี้แลได้ชื่อว่ารักษาศีล5ปุกละผู้ใดและนึกถึงกุลคำสอนพระพุทธเจ้าโดยคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเต้านี้แล้วเอามาเป็นที่จังตีเปิ้งแห่งตนใดชื่อว่าตั้งอยู่ในสรณคมตั้ง3 ประการโดการาพรานป่าผู้ใดและปฏิบัติตนอยู่ในศีล5ศีล8ก็ดีใดตั้งตนถือเอาสรณคมตั้ง3ก็ดีปุกละผู้นั้นใดชื่อว่ากระทำบุญฮือตานมากนักปุกละผู้นั้นจางประกอบไปโดยธนะมีสัมปติมั่งมูลตุ้นเต้าอันมากจักมีความสุขสบายตราบต่อเต้าชีวิตแห่งตน
บ่ยาจะแลโสสุทธโกพรานเนื้อป่าได้ยินกรรมเจ้าราศีกล่าวแล้วก็เมจะผ่องแผ้วโจมจื่นยินดีมากนักก็ไว้กล่าวว่าพันเตกะเดเจ้าราศีผู้ขานี้จะขอสมาทานเอายังศีลหากับตังสรณะหมตั้งสามกับตนเจ้านี้ไปก่อนแลว่าอ่านกันว่าขอเอาศีลใดแล้วพรานก็อยู่นอนกับโดยเจ้าราศีเสี่ยงคืนหนึ่งปุณนาติวเสถึงบ้านโลนรุ่งเจ้าแจ้งควายมาหาแล้วพรานเนื้อก็เข้าไปไวเจ้าราศีแล้วสั่งอำลากลับคืนไปสู่เรือนแห่งตนวันนั้นแลสาปีพระดิญาตั้งที่สวาในเมื่อพรานมาถึงเรือนแห่งตนดังอันยามนั่นนางเมียแห่งพรานหันผัวตนขึ้นมาสู่เรือนมีมืออันเปล่าได้บ่มีจีเนื้อมาสักหน่อยนางผู้เป็นเมียลวดมีกรรมต่ำก้อยน้อยใจมากนักจริงกล่าวกับผัวตนว่าดูราใจผู้ถอยได้วันนี้และดังหรือมึงบ่หาบจีนมาดังเมื่อก่อนดังหรือเจ้าอยู่กินกับโดยกันใดนั้นจะต่อไปนาอันว่านางเมียของใจพรานนั้นก็ด่ารำไรไปมาหลายประการส่วนพรานป่าผู้เป็นผัวเต้านั่งอยู่ตนเดียวบ่มีกรรมโคตรเลวสันใดโดยสภาวะอันตนรักษาศีลเต้านั่งกล่าวลำเปิงถึงศีลแห่งตนว่าพันเตพัดเดดูราดนางเหยตั้งแต่นี้ไปเมื่อนากูพี่ก็รักษาศีลหาบอกฮือขาดก็เพื่อเฮาตั้งสองจักได้ถึงสุขมีสัมปติมั่งมนตุ้นเต้าแต่การละอันนี้ไปตลาบต่อเต้าญาวจีวังและนางเฮยดูแลนางกูปีนี้จักเอาจีนมาดังเมื่อก่อนได้จะหรือจักไปเอวสะแวงหาข้าเนื้อเบื่อขณะเบื่อคนของป่าดังอันเมื่อก่อนก็บอดได้เสียแล้วแม่นว่าตายเสียก็ยังแควนผ่าเสดกว่าอันมีชีวิตอันบอดได้รักษาศีลจะและในเมื่อพรานผู้เป็นผัวกล่าวแล้วนางผู้เป็นเมียก็เล่งมีกรรมเครื่องเกียรติมีกรรมส้มเสียดกว่าเก่าซ้ำดาพรานผัวตนเราบ่แล้วส่วนพรานเนื้อโดนผัวก็ลูกเตียวไปมาโดยอิลิญาบถตั้งสี่ล่ำเปิงถึงสรณะหมและศีลแห่งตนอันฮับมาแต่สำนักแห่งเจ้าราศีแม่นว่านางเมียมาดาอยู่จะจาดพรานก็นั่งอยู่จะกว้ายบ่จะตอบกำนางบ่มีใจจะต่ำก้อยน้อยใจยะประดุจจะดังบ่ได้ยินคำโจมด่าอันห้อนแสบใหม่แห่งนางเมียตนนั้นและนาง
ปานดังนางผู้เป็นเมียนั้นเมโกธากระแข็งยินรำคาญมากนักซ้ำจำเริญด่าผัวบอกขาดสายตั้งแต่เจ้าถึงควายด่าโดยปริยายครับควายนางด่าบ่ได้เว้นสักวันก็นางตื่นขึ้นมาแล้วก็ซ้ำด่าหลวงหลายด่าครบทวน7 วันมารอดแล้วพรานเนื้อตนผัวก็มีหัวใจอินดูในเมียตนจริงกล่าวกรรมวันอ่อนเล่าลมใจนางเมียว่าพระเทมดูรานางอันเป็นที่ฮักจำเลินใจเก็บปีเฮ้ยส่วนสองเฮาเกิดมาเป็นคนตุกเรรนเดือดไม่ทำมอดไรเข็นใจหาเข้าของสมบัติใดโดยยากสิ่งของหิวหอดเงินคำมาบ่มีสมบัติอันใดเหมือนเปิ้นก็เพราะกรรมวิบากของเฮาอันได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาแต่ปางก่อนอันหนึ่งก็บ่ได้รักษาศีลสองเฮาเกิดมาในชาตินี้จริงเป็นคนทุกข์ไร้เข็นใจบ่มีสิ่งอันใดสักสิ่งเด่นแต่นี้ไปนาเฮาเปิงกระทำบุญหือตานรักษาศีลฟังธรรมเมตตาภาวนาไปใจเตอส่วนว่านางผู้เป็นเมียพรานเท่ามีชาติอันว่ายากสอนยากนางเกิดมาเป็นกาลกิณีเคลือบขาบใจนางหยาบจ้ากล้าขนองนางใจหมองด้วยกรรมเกียรติไปในสมเสียดจมด่ามักคมว่าผัวตนว่ายิงใจในโลกฝูงอันใจโหดกระทำบาปตายละจากเมืองคนเอาตนโหนเข้านรกเดือดใหม่เขาก็บอกคืนมาบอกกูสักคนส่วนฝูงคนใจบุญฮือตานหนุนจะใจเอาตัวไฟหักษาอยู่เมตตาภาวนาตายแล้วว่าขึ้นเมืองฟ้าเขานั่นก็บ่ได้กว่าขึ้นมาจะสัญญาบอกข้าก็บ่มีสักคนดูกระราใจผู้ร้ายมือศีลเมืองนั่นเป็นดังหรือจาตัวกูนี่นาหาสั่งจักกินบ่ได้จักเอาอันใดมาอย่าใส่ก็เตี้ยงว่าจักใดถึงชิบหายตายไปจะแลนางผู้เป็นเมียร้องล่ำให้จมด่าผัวตนอยู่ใจอาถางติวสังในวันทวน8มารอดพรานจริงข้านิ่งใจว่าอันว่าศีลแห่งกูนี้ร้อยว่าจักเป็นสาทานเสียแก่กูควันกูน้ำเมื่อเวนคืนไว้แก่เจ้าระเสดังเก่าเล่าเตอะเหตุว่าเมียแห่งกูเป็นคนร้ายสาหดมีกรรมกราโคดสมเสียดมากล่าวกรรมเกียรตินักหนาศีลอันผ่าเสดดวงนี้กวนกูเอาขืนไว้กับเจ้าละสีตนอยู่ดงลีดังเก่าเตอะกันขาดนิ่งใจสันนี้แล้วพรานป่าก็เข้าไป
สู่สำนักแห่งพระราศีจากกำดีกล่าวคาถาว่าปัญจศีลังวะลัญจะอาสาธารนางพานเตข้าแด่เจ้าเลสีอันว่าสินหาเสนนี้ผู้ข้าหาไปจากเจ้าละสีเป็นของดีล้อมเลิศเป็นของประเสริฐบอกกวนฮือเป็นสาธารณะแก่คนผู้ถอยข้านี้ก็รักษาไว้บอดได้ขอคืนไว้แก่เจ้ากูดังอันขอเจ้ากูจงหับเอาศีลอันประเสริฐนี้ไว้อยู่วักกับด้านเจ้าดังเก่าเตอว่าอันตะตาในกาละยามนั้นเจ้าละเสได้ยินกำแห่งพรานปรามากล่าวขืนศีลแก่ตนดังอันก็ย้ายแย้มขะเนงใจโตนว่าอะโหวัตตาโอยนอพรานผู้นี้เป็นผู้ผิดแผกกว่าคนตั้งหลายในโลกหับศีลไปแล้วปล่อยบอกใครหักษาเหตุกัวเป็นสาธารณะว่าอันไผ่คนใดหับเอาแล้วบ่หอนเอามาคืนเหมือนมึงพรานผู้นี้สักคนยินบอกเกยได้หูได้หันสักเตื้อดีเลพระฤาษีข้านิ่งสันนีแล้วจริงกล่าวว่าดูราอุบาสกศีลอันผ่าเสดอันต้านมาขอคืนแก่ขาดนี้ก็บ่ใจศีลแห่งกูหากเป็นศีลแห่งพระพุทธเจ้าอันกูได้เหียนเอามาแต่สำนักแห่งพระพุทธเจ้าเดลีพิว่าต้านรักษาบทใดแต่ก็จงเอาไปคืนไว้แก่พระพุทธเจ้าปุณเตโสตัสสะวัจจะนังสุตวาพรานป่าได้ยินกรรมเจ้าลาสีกล่าวก็มีหัวใจอันโจมจื่นยินดีแล้วย่ออันจุลีไว้ว่าพันเตข้าแด่เจ้าราศีข้าหากยินดีใจจ้าเหตุใครหันหน้าพระพุทธเจ้าผู้ข้าบ่หอนเกยหันพระพุทธเจ้าอยู่สถานที่ใดเล่าจาพระพุทธเจ้าเป็นตนใหญ่ในโลกนี้ข้าบ่หอนได้ยินได้ฟังสักข้าขอพระฤาษีเจ้าจุงบอกแก่ข้าเลี้ยวปันรีบเตอะยามนั่นพระฤาษีจริงกล่าวว่าดูราอุปาสกาพระพุทธเจ้าตนนั้นชื่อว่าสิกขียังอยู่ดีสำราญในสถานวิหารอันสุกเกษมชื่อว่าสุรุณาจิระคันธวิหารแดนแต่นี้ไปไกลได้123 โยชนะพิว่านับเป็นวาก็ได้1,320,000 ปันวาก็มีแลพรานป่าได้ยินกรรมพระฤาษีกล่าวแล้วก็ไว้อำลากราบขึ้นไปสู่เรือนแห่งตนในวาโลนโรงเจ้าพราน
ก็เอาเข้ากะใต้เข้าถุงตั้งกันถ้าของหอมและดอกไม้ก็เตียวไปสู่ป่าไม้หิมมาปานพรานเตียวหนต่างกลางป่านั้นใดประมาณว่าใดเดือนหนึ่งเสียงหนต่างใดเจ็ดโยจะนะก็ไปรอดเมืองชื่อว่าสุตินะในคณะยามนั่นพญาสุตินะราชาพญาเจ้าเมืองหันพรานป่าเข้ามาไว้ตนดังอันพญาก็จะถามว่าดูรามต้านจากไปที่แดนใดนี่จ่าพรานป่าก็ทูลไว้ว่าเทวะคาเดมหาราชเจ้าข้านี้เป็นพรานป่าหับเอาศีลหามาแล้วปล่อยหักษาบทใดก็จักเอาไปขืนแก่พระพุทธเจ้าว่าอันและพญาสุตินะก็จริงกล่าวว่าพิว่าต้านไปไวพระพุทธเจ้าแล้วจงนำเอากรรมวิบากแห่งเวียงแห่งเฮานี้ไปไฟก็มาใหม่อยู่จูปีขีญะอันไฟมาไหม้เวียงนี้จักเป็นเหตุอันใดแก่ตนเราผู้เป็นพญาเล่าจะต้านพรานไปแล้วจงนำเอามาบอกแก่เฮาเตอพรานก็หับเอากรรมแห่งพญาวาสาธุดีและแล้วก็ไว้อำลาพญาไปหันแลปุลาโตเบื้องหน้าแต่นั้นไปนาพรานก็เตียวไต่ไปตามหนทางอันไกลได้3 โยชนะนับเป็นว่าได้24,000 วาก็ไปปะหันใส่งูตัวใหญ่เต้าลำตาลนอนเกี่ยวแวดจอมปลวกอันสูงใหญ่อันมีจิมไกลละแวกหนทางเตียวงูตัวนั้นหันพรานป่าเตียวมาดังอันก็กล่าวว่าดูลาต้านจักไปสถานที่ใดนั้นจะพรานกล่าวตอบว่าข้าจักไปสู่สำนักพระพุทธเจ้างูหลวงกล่าวว่าดูราพรานพิวัตต้านไปสู่สำนักพระพุทธเจ้าแต่ดังอันขอจงนำเอาข่าวสารแห่งข้านี้ไปบอกแก่พระพุทธเจ้าว่าตัวข้านี้นอนเกี่ยวรอบอยู่เฝ้าจอมปลวกมาก็เมินนานมากหนักมีประมาณว่า100 ปีแม่นจักหนีไปทางไหนก็บ่ได้จะเป็นกรรมวิบากสันใดนั่นจะขอต้านจงนำข่าวสารกลับคืนมาบอกแก่ผู้ข้าพ้องแด่เต้อนางยามนั้นพรานเนื้อก็หับเอากรรมแห่งงูว่าดีแล้วก็หนีไปสู่หนทางอันไกลได้4 โยชนะก็ซ้ำไปถึงเมืองแม่ไม้ในเมืองนานเต้ามีผู้หญิงเป็นพญาเจ้าเมืองมีเสนาสนมต่างหลายเป็นปริวารหาพ่อใจบ่ได้สักคนมากว่ายิงตั้งหลายในเมืองนั้นหาผัวบ่ได้
สักคนนางตั้งหลายฝูงนั่นกันถึงกาละเมื่อเดือนเก่าก็มีหมาปูตัวหนึ่งมีหมูหมาตั้งหลายอันมากหากเป็นปริวารก็เอากันมาเสพนางต่างหลายฝูงนั้นก็ถลงข้าพระเกิดกันเกิดออกมาเป็นลูกใจยิ่งตั้งหลายก็นำเอามาฮื้อมาคบลูกฮื้อตายเสียกันเกิดมาได้ลูกเป็นแม่ยิงเขาตั้งหลายจริงจักเลี้ยงไว้เป็นคนการสมาเหตุดังอันเมืองอันนั่นจริงบ่มีคนผู้ใจสักคนก็มีแลนิทิตาขีญาอันเตสนายังพรานคืนศีลผูกนี้ก็มีเต้านี้ก่อนเล่นนานิทิตังก็บังโคมสมเรศเดชหันพระเนื้อเตียวต่างไกเข้ามารอดเมืองตนก็มีหัวใจโจมชื่นยินดีมากนางก็กล่าวว่าโพดุราต้านผู้ใจจักไปสถานที่ใดนั้นจาพรานก็กล่าวว่าดุรานางต่างหลายข้านี้จักไปสู่สำนักพระพุทธเจ้ายามนั้นนางต่างหลายจริงกล่าวว่าดูแลเจ้าพ่อใจตูข้าตั้งหลายอยู่ในเวียงที่นี้ก่อนสมฤทธิ์มั่งมีโดยติปะสัมปติมากนักเต้าว่าตัวข้าตั้งหลายบ่มีพ่อใจมาอยู่เป็นผัวอันหนึ่งจักเป็นกรรมวิบากอันใดแห่งผู้ข้าตั้งหลายนั้นจาขอเจ้ากูจงนำเอาข่าวสารมูลเหตุนี้ไปไว้พระพุทธเจ้าโดยเมื่อเจ้ากูกลับขึ้นมาแล้วก็นำวิบากกรรมมาบอกแก่ข้าตั้งหลายแด่ทลาพรานเนื้อก็ฮับเอากรรมแห่งพรานยิงแห่งยิงตั้งหลายแล้วก็หนีไปโดยหนทางไกลใดหาโยจะนับก็ไปหาใส่จ้าง2 ตัวกำลังจนกันอยู่มีเลือดไหลตกอาบย้อยไหลเป็นถอยลงมาบอกขาดสาเหตุว่าใดจนกันมาบอกขาดสักวันได้จนกันติดต่อบอสวะบอกวางในวันอันพรานเนื้อมานั้นก็กล่าวว่าดุราใจเจ้าจักไปสถานที่ใดจริงเตียวมารอดยังเฮานั่นจามีการุทธโกพรานก็ขานตอบว่าดุราจังเฮาจักไปสู่สำนักแห่งพระพุทธเจ้าจ้าง2 ตัวก็กล่าวว่าดุราเจ้าผู้ใจกันเจ้าไปรอดแล้วจูงนำเอาข่าวสารกรรมวิบากอันเพื่อข้าตั้ง2มาจนกันสันนี้ก็พร่ำเมินนานมีประมาณว่าได้100 ปีบอกกาดบอกกาจากกันได้จักเป็นกรรมวิบากเนื่องใดจะขอเจ้าไปถามพระพุทธเจ้า
แล้วกลับคืนมาบอกแก่ผู้ขาทั้งสองพ้องเตอะพรานก็ฮับเอากรรมแล้วก็หนีไปโดยหนต่างไกลได้หาโยจะนะก็ไปหันใส่สองคนผัวเมียใจผู้เป็นผัวหาบซาเล็กนำไปก่อนหน้านางผู้เมียเตียวตามหลังซาเล็กนั้นเต็มไปโดยแต่งเล็กแดงอันลูกเป็นเปลวไฟเอาไม้อยู่ตึงวันตั้งคืนขาทั้งสองผัวเมียก็กล่าวว่าดุราเจ้าพ่อจ่ายจากไปสู่สถานที่ใดเฮจาพระเนื้อก็มากล่าวว่ากูจักไปไวพระพุทธเจ้าและสองขาผัวเมียจริงกล่าวว่าดุราพ่อใจผีว่ามีดังอันดีนักและด้วยเหตุว่าเผื่อขาตั้งสองผัวเมียนี้ถ้าลงวิบากได้มาหาบซาเล็กแดงอ่านฮอนลูกเป็นเปียววู่ใหม่อยู่สันนี้จุยามวันบ่อาจจักปล่อยปงวังเสียได้เป็นทุกข์มาดไม่ลำบากเห็นใจนักหนาอันนี้จักเป็นกรรมวิบากอันใดแห่งเพื่อข้าเมื่อก่อนนั้นจะขอเจ้ากูจูงทำพระพุทธเจ้าดูแดดเตอะเมื่อเจ้ากูปิกกลับคืนมาแล้วเนี่ยมาบอกแกเพื่อข้าทั้งสองผัวเมียโดยเตตัดสมิงมะคันตะเรเอกังมหายะขังสัตตารมะนังติสวาพระเนื้อก็ฮับเอากามนานลวดหนีไปเถิงละแวกหนต่างก็ไปหันใส่ยักษ์ใหญ่มีลำตัวสูงประมาณเจนต้นเจนตาลต้นลานอยู่ในเหล่าป่าใหญ่มีหัวก้มลงไปต่ำไตร้องล่ำให้ไปมาถ้าลองทุกขเวทนามากนักหนามีมือทั้งสองกำกุมอันทะแห่งตนไว้อันทะแห่งมารมีกลิ่นอันเน่าอันเหม็นนาอบทะลบไปตัวป่าใหญ่ต่างมวลยักษ์ผู้นั้นก็ก้มเล็มกินลูกอันทะอันเน่าเหม็นแห่งตนมันสตาหารพรานป่าจะเดินหนต่างมาลอดตนจริงกล่าวว่าดูลาพ่อใจเจ้าจักไปสถานที่ใดนั่นจะพรานป่าก็กล่าวว่าเฮาจักไปสู่สำนักแห่งพระพุทธเจ้าดีเลยยากตนนั้นจริงฝากกรรมไปไว้พระพุทธเจ้าว่าข้านี้อยู่ในป่าเหิงเมื่อนานพระมันว่าได้500 ปีได้เสวยทุกขเวทนามากนักได้กินลูกอันทะแห่งตนอันเน่าอันเหม็นเอาเป็นอาหารของกินแห่งข้าขอเจ้าจูงไว้พระพุทธเจ้าสันนี้แล้วนำเอาข้าวกรรมวิบากกลับคืนมาบอกกล่าวแก่ข้าพ้องเตอะพรานป่าฮับเอากรรมฝากแห่งพญายักษ์แล้วก็หนีไป
วันนั้นและเอกังนากลังตะโตมหันติปุลิโสวสันติส่วนว่าพรานเนื้อผู้นั้นเตียวหนต่างกายมาตามลำดับก็มาถึงเมืองหนึ่งเตียนย่อมมีผู้หญิงแควนน้อยมีพ่อใจหากแควนมากเหตุว่าในเมืองอันนานเมื่อผู้หญิงถ้าลงขาพระบัวละมวนแล้วผ่าสูตรลูกออกมาล้างแม่ก็ได้ลูกป้อยใจส่วนนางผู้แม่ลวดตายไปล้างพ่องผ่าสูตรได้ลูกเป็นหญิงผู้แม่ก็ตายผู้ลูกก็ตายกันว่าได้ลูกป้อยใจแม่ก็มาตายเสียเหตุดังอ่านเมืองอันนี้จริงมีป้อใจนักว่าแม่หญิงเพื่ออันแลยามนั่นเขาหันพรานเนื้อเข้ามาสู่เวียงตนจริงกล่าวว่าดูลาเจ้าป้อใจต้านจักไปตีได้นั่นจะเขาก็ได้หูว่าจักไปสู่สำนักแห่งพระพุทธเจ้าเมืองจริงฝากข่าวไปไว้ถามว่าเมืองแห่งผู้ฆ่าทั้งหลายได้เถิงทุกข์ลำบากมานานได้500 ปีจักเป็นวิบากกรรมอันใดนั่นจะขอด้านจงนำมาบอกคืนแก่เจ้าเมืองนี้พ่องเตอะพรานเนื้อก็หับเอากรรมนั่นแล้วลวดอำลาเดียวหนต่างไปแถมเล่าก็ไปถึงด่านป่าใหญ่ในละแวกกลางต่างก็ไปหาหมู่งัวป่าตั้งหลายมากนักงัวลางตัวมีหน้าตาเหมือนดังคนในโลกมีตัวอันสูงใหญ่ประมาณเต้าตัวจ้างไปสานฝูงงัวตั้งหลายก็เอากันมาหาบต่างเล็กมีไม้การและข้าเจ้าเปก็เป็นเล็กหาบต่างก็เต็มไปโดยเล็กอันเหลืองแดงฮ้อนใบลูกเป็นเปลวไฟเอาใบอยู่เหนือหลังถ้าลงวิบากเป็นอันฮ้อนขะหายหาความสบายบอดใดจากโอดตนนิ่มบอดใดจริงลูกเล่นหกไปมาขับไข้เป็นดังนี้ใจเหิงนานงัวใหญ่ตั้งหลายฝูงนั้นหันพรานเนื้อมาถึงจริงกล่าวว่าเจ้ากูจักไปไวพระพุทธเจ้าดีนักและเจ้ากูจงเอาข่าวสารแห่งตูขานี้ไปบอกธรรมแก่พระพุทธเจ้าร้อยว่าจักเป็นกรรมวิบากอันใดปังก่อนแห่งฝูงคาอันจาเจ้ากูกับขึ้นมาแล้วเนี่ยมาบอกแก่ตูขาตั้งหลายพ้องแดดเตอว่าอันก็มีวานนั้นและนาสิงสาจาตะกังนิติตังขีญาอันกล่าวจาห้องพรานป่าคืนศีลก็บังคมสมเรศเดวันนี้ก็ได้เทศนาธรรมพรานคืนศีลก็จบไปแถมผูกเวลาก็จะหมดลงท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังธรรมซึ่งอาตมาเทศไปวันนี้หลังจากที่พรานป่าจะเอาศีลไปคืนให้กับพระพุทธเจ้าในระหว่างกลางที่เตียวต่างไปนั้นก็ไปพบไปปะอย่างหลายๆอย่างนับตั้งแต่ไปพบไปปะใส่
เมืองถูกไฟไหม้เพิ่นก็ฝากกรรมไปถามเป็นกรรมอันใดเตียวไปแถมไปปะใส่งูใหญ่ตัวเต่าลำตาลหัดจมปวกงูก็ฝากกรรมไปถามพระพุทธเจ้าว่ามันเป็นกรรมอะไรยังไปแถมก็ไปปะใส่ไม่ยิงสมสู่อยู่กับหมาลูกเกิดมาเป็นพ่อใจก็เอาหื้อหมาครบตายเอาเหลือไว้เฉพาะไม่ยิงมันเป็นอะไรยังวันนี้เตียวไปแต่แหมก็ไปปะหลายอย่างด้วยกันพอผ่านไปปะสิ่งต่างๆที่เปิ้นฝากไปถามล้อมันเป็นกรรมวิบากอันใดถ้าต้องมาถลงทุกวิบากไปทางใดก็ไม่ได้ไปมันเป็นกรรมอะไรยังพรานฮับเอากรรมต่างๆที่ไปปะสิ่งสารสัตว์ไปปะอย่างในป่าตามหนทางที่เขาฝากกรรมไปถามก็จะได้เอาไปถามพระพุทธเจ้าแล้วเมื่อพระพุทธเจ้าเปิ้นตำนายแต่ตักว่ามันเป็นกรรมวิบากจะได้พ่อพรานนี่ก็จะตอนปิกบ้านก็คงจะไปปะต่างๆเหมือนเดิมก็จะเอากรรมวิบากต่างๆเหล่านั้นมาบอกฮื้อที่เขาฝากกรรมไปถามเจ้านี้เวลาก็หมดลงแล้วเนอขอนำรายการจากครูบาอาจารย์ภิกขุสงฆ์องค์สมณเณรพอออกไม่ออกศรัทธาพุทธศาสนิกชนไปก่อนขอความผาสุกความเจริญในศีลในธรรมจงได้บังเกิดมีกับสมณศรัทธามูลศรัทธาจุตนจุองค์จุผู้จุคนอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกันเนออายุวันโนสุขังปะลังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีลังลักขันติติอิตังสัทธาเจตวะเนวิหาลันโตเอกังกะตุมพิกังอารัมพังกะเทสิสัทธาสัพพัญโยพระพุทธเจ้าเมื่อยังอยู่สำราญในป่าเจตวันมหาวิหารพระกอมพารมกะตุมปีกตัวผู้หนึ่งเป็นเหตุแล้วพระก็เทศนายังสิ่งสาจาตกะอันนี้อันกฎหมายมีโดยกระทำว่าสีลังละขันติดังนี้เป็นตนกิละดังเฮาจากหูมานียังมีกระตุมปีกผู้หนึ่งอยู่ในเมืองสาวัตถีพระเจ้าทานนี้ประกอบโดยจะใส่ศรัทธาเตียย่อมหือตานรักษาศีลเมตตาภาวนาใจบ่ขาดสายเอกติวสังยังมีในวันหนึ่งกะตุมปีก็ได้ฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าอันพระเทศนาแก่ปัณณสัตว์ตั้งหลายสี่จำพวกโดยเสียงอันม่วนเพราะนักจาโดยตานะกถาศีลกถาสักกะกถาและนิพพานกถาเป็นรัมมณีญาอันจุ่มเนื้อเย็นใจเฮอสุขสบายประดุจดังมหาเมฆฝนอันใหญ่ตกลงมาในโลกาลุ่มไตป่าเอามนุษย์และสัตว์ตั้งหลายอยู่สบายหายโศกก็มีนั่นและขณะยามนั้นกะตุมปีกประกอบโดยศรัทธาก็เตียนย่อมรักษาศีลเมตตาภาวนาในวันอุโปสถศีลถึงวันบ่ได้ขาดก็มีแลสายันหะสมะเยสเพจนาทีปานตุปะบุภากันทะมาลาทินีคเหตวาสตุธรรมังสุตวากตุมพิโกเต
นะสติงปัญจศีลาอภินนาหารคัมขัจฉติในเมื่อตะวันตกต่ำค่ำลงเย็นดังอ่านคนตั้งหลายก็มีมือถือกันทะมาลาดอกไม้ของหอมและปฏิลำเตียนเข้าไปสู่เจตวันนาอารามเพื่อว่าจักฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าส่วนกระตุ้มปีกผู้นั้นก็ไปกับด้วยคนตั้งหลายก็เพื่อจักรักษาศีลห้าศีลแปดและฟังธรรมขณะยามนั้นเจ้าภิกขุตั้งหลายก็บังเกิดกถากำจัดในโรงธรรมสภากศาลาวาดังนี้ว่าอาโวโสดูกรานเจ้าตั้งหลายเฮ้ยพระพุทธเจ้าแห่งเหล่านี้เตียนย่อมประกอบไปโดยมหากรุณาอันใหญ่มีใจฝ่ายใดสั่งสอนอย่างหมู่คนและเทวดาทั้งมวลหือใดถึงสุขเสถียรอยู่บ่ขาดสายแต่และมาบัดนี้ก็มีกระตุมปีกผู้หนึ่งหากมีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าก็เอาตนมาถือเอาสรณคมอยู่สมาทานรักษาศีลเป็นอันดีมากนักและได้อยู่รักษาเอาศีลในวันหนึ่งคืนหนึ่งก็เป็นอันประเสริฐยิ่งนักหนาภิกขุสังฆาเจียนจาซึ่งกันไปมาในโรงธรรมก็มีสันนิและตะตากาเลในกาลยามนั้นพระพุทธเจ้าอันสถิตอยู่สำราญในกันทั้งกุฏิก็ได้ยินการโนถ้อยกถากรรมจาแห่งภิกขุทั้งหลายโดยที่ปะโสตาแห่งตนแล้วพระตนเกี่ยวก้อนเสด็จออกลีลามานั่งอยู่เหนืออาสนะอันปูไว้ดีแล้วจริงใครคะอุบแก้วจะถามว่าภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายสู่ตันตังหลายมาจุ่มนุมจากกันโดยกถาถอยกรรมอันใดนั้นจะในเมื่อพระพุทธเจ้าหากถามดังอันส่วนว่าเจ้าภิกขุตนฉลาดโดยโวหารจริงนามัสการขาบไว้ว่าพันเตพระกวาข้าแด่พระพุทธเจ้าผู้ข้าตั้งหลายมาเจียนจาด้วยถอยกถากรรมจาตามอันมีจุปการอาสันนี้ก็มีแลเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าภิกขเวดุราภิกขุตั้งหลายอันว่าศีลอันกระตุมปีกหากมีศรัทธาได้มาสมาทานรักษาเอาวันหนึ่งคืนหนึ่งบ่เต้ามีในกาลบัดนี้สิ่งเดียวบุพเพปีแม่นนายกาละเมื่อก่อนวันนั้นพระตถาคตปางเมื่อยังมีบุญบ่เกกราก็ได้เกิดในคากูนพระเนื้อปางก่อนเตียนย่อมไปขาแหวงขาเข้าป่าออกแนวล่าหากิน
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาขายเลี้ยงตนหากภากฏมีในอดีตการปางก่อนก็หอนมีแลพระพุทธเจ้ากล่าวเต้านี้แล้วก็ทะลงภาวะตุมหินั่งอยู่บ่อปากเพื่อโอกาสแก่พระธรรมเทศนาเมื่อนานเจ้าภิกขุสังฆาตั้งหลายก็ขออาราธนาเอาธรรมเทศนาซึ่งพระพุทธเจ้าว่าพันเตภกวาคาเดพระพุทธเจ้าขอจุงเทศนาอดีตการปางก่อนมาเทศนาหือแจ้งแด่เตอว่าอันศรัทธาอันว่าพระสัพพัญโญพระพุทธเจ้าตนมีมหากรุณาอันมากจริงนำเอาธรรมเทศนาอันล่วงแล้วข้ามพ้นไปเสียงจิรการอันนานนักมาเทศนาว่าดังนี้อาติเตกาเลกิลาภิกขเวดูราภิกขุตั้งหลายในอดีตการเมื่อข้าก่อนคำล่วงพ้นไปเมื่อนานยังมีพระญาโตนหนึ่งชื่อว่าอลิลาจาอยู่เสวยสัมปติเป็นพระญาในเมืองอินตปัฏฐนกรนาเมืองอันนั้นก็มีในอนารัฐะแห่งเมืองกุรุลัทธมหานครในการละยามนั้นพระพุทธเจ้าตนชื่อว่าพระสีขีเกิดมาเป็นพระในโลกนี้อยู่สถิตสำราญในวิหารอันใหญ่ข้างป่าไม้หิมพานต์อันอยู่ปลายเหนือแห่งเมืองอุตรปัญจนครมีบ้านน้อยใหญ่อยู่อาศัยอยู่สองตลาดข้างหนต่างนับประมาณได้2,000 กูลบ้านเฮือนฝูงนั้นเตียนย่อมสมฤทธิเป็นดีด้วยเข้าของเงินคำมากนักของเกี่ยวของกินมากโดยต้นกล้วยอ้อยต้นเป้าและหมากปูมีมากเหลือหลายอยู่สุขสบายจุผู้ก็มีแลตัดสมิงกาเลโพธิสาโตเทวโลกโลกตาโตวิตวาในกาละยามนั้นโพธิสัตว์เจ้าก่อนจุติเสด็จจากเมืองฟ้าว่ายหน้าลงมาเกิดเอากำเนิดเป็นพรานเนื้ออันมีปกติไปฆ่าสัตว์มาเลี้ยงลูกเมียโตนพรานป่าผู้นี้แม่นมีอายุได้60 ปีก็ย่อมจะเดินเข้าป่าฆ่าสัตว์มาขายบอกขาดกันว่าได้เนื้อแล้วก็หาบมาขายแลกเอาข้าวเปลือกข้าวสารมาเลี้ยงชีวิตตนและลูกเมียตลาบมาเถิงในวันหนึ่งพรานก็นำเอาเข้าห่อได้แล้วเข้าไปสู่ป่าใหญ่แอวสะแวงไล่ล่าหาเนื้อเบื่อละสายพานป่าเตียวกายดงไพรก็ไปหันใส่เจ้าระสีต
ตนหนึ่งนั่งอยู่เฝ้าเมตตาภาวนาอยู่ปืนเก้าไม้นิโครธพรานก็มีใจโจมชื่นยินดีกับโดยมหาราศีก็วางยางเครื่องอันจักขาไว้แล้วก็เข้าไปไหวมหาราศีแล้วนั่งอยู่ที่กวนแก่ตนมีข้ารุทธะโกพรานก็ไหวกล่าวว่าข้าแด่เจ้าราศีตัวข้าเกิดมาทุกข์ยากไร้เข็นใจบ่มีสมบัติใดมั่งมูลมั่งเป็นพรานเอี่ยวป่าล่าคาสัตว์มาเลี้ยงชีวิตตนจุวันบ่ขาดจักเป็นกรรมวิบากอันใดปางก่อนนั้นจะมหาราศีได้ยินกรรมพรานป่ามากล่าวถามดังอันจริงกล่าวแก้กรรมมาวิบากว่าดูกราอุบาสกเมืองนี้ได้กระทำกรรมอันเป็นบาปมาแต่ปางก่อนเป็นต้นว่าได้เข้าละเหล่าล่าคาสัตว์ตัดชีวิตมาเลี้ยงตนมามากหลวงหลายโดยกรรมวิบากอันนั้นจริงได้เกิดมาเป็นคนทุกข์ไร้เข็นใจอยู่ชาตินี้เพื่ออันแลอันหนึ่งกรรมวิบากอันได้ลักเอาเข้าของอันต้านบ่ได้แบ่งปันเมื่อก่อนเกิดมาในภาวะชาตินี้จริงทุกข์ไร้เข็นใจเหตุโทษอันบ่ได้รักษาศีลเมื่อก่อนจริงมีรูปอันผางร้ายหาเข้าของสัมปติบ่ได้ก็มีแหละนามโดกะระอุบาสกปุกละผู้อันใดรักษาศีล5ศีล8และศีล10ได้ถือเอาสารณคมตั้งสามคือว่าถือเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเป็นสรณะที่เปิ้งที่ไว้สักการะบูชาบ่ขาดอันนี้ใดชื่อว่าตั้งอยู่ในสรณคมแต่แลตั้งสุตัวพรานป่าได้ยินกรรมเจ้าราศีกล่าวสนิมันยินบ่แจ้งแก่ใจจริงไว้ว่ากิมิทังข้าแด่เจ้าราศีอันว่าศีลนี้ข้าบ่เคยหันมาสักเตื้อมันเป็นดังหรือจามีกาว่าดำหรือว่าแดงหรือว่ามนหรือว่าขาวเอาศีลมารักษาไว้แล้วจักเป็นพโยชนะดังหรือจาจากเป็นแก่นเป็นสารดังหรือนั่นจากข้าแด่เจ้าราศีอันว่าศีลนั่นจักมีอานิสงส์และจักมีภละชาตินี้ชาติหน้าดังหรือเล่าจาอันว่ากระทำบุญฮือตานั่นกระทำเป็นดังหรือนั่นจาข้าก็ถามเจ้ากูขอเจ้ากูจงบอกเหตุการณ์อันนั้นแก่ข้าบ่หูมาฮือแจงแก่ข้าพ้องเตอตังสุตวามหาราศีเจ้าได้ยินกำพรานป่าผู้เฒ่ามาจะถามตนดังอ่านจักไข่บอกเฮือแจงแก่ใจจริงกล่าวว่าดูกราอุบาสกเฮยอันว่าปุกละผู้ใด
มาละยังกามอันบ่ได้ฆ่าฝูงสัตว์อันหนึ่งเว้นจากการลักเอาเข้าของสัมปติแห่งต้านอันหนึ่งเว้นจากกระทำมิจฉาจารผิดโดยลูกเมียแห่งต้านผู้อื่นอันหนึ่งเว้นจากกรรมอันจุไล่ลวงพรางผู้อื่นอันหนึ่งเว้นจากอันดูดกินน้ำเหล่าล่ออย่าเมาต่างมวลอันหนึ่งกันโอดจากต่างหาฝูงอันกล่าวมานี้แลได้ชื่อว่ารักษาศีลหาผู้กันละผู้ใดและนึกถึงคุณคำสอนพระพุทธเจ้าโดยคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเต้านี้แล้วเอามาเป็นที่จังตีเปิ้งแห่งตนใดชื่อว่าตั้งอยู่ในสรณคมตั้งสามประการโดการาพรานป่าผู้ใดและปฏิบัติตนอยู่ในศีลห้าศีลแปดก็ดีใดตั้งตนถือเอาสรณคมตั้งสามก็ดีปุกละผู้นั้นใดชื่อว่ากระทำบุญหือตานมากนักปุกละผู้นั้นจางประกอบไปโดยธนะมีสัมปติมั่งมูลตุ้นเต้าอันมากจักมีความสุขสบายตราบต่อเต้าชีวิตแห่งตนบ่ยาจะแลโสสุทธโกพรานเนื้อป่าได้ยินกรรมเจ้าราศีกล่าวแล้วก็เมจะผ่องแผ้วโจมชื่นยินดีมากนักก็ไว้กล่าวว่าพันเตกะเดเจ้าราศีผู้ขานี้จะขอสมาทานเอายังศีลหากับตั้งสรณคมตั้งสามกับตนเจ้านี้ไปก่อนแลว่าอ่านกันว่าขอเอาศีลใดแล้วพรานก็อยู่นอนกับด้วยเจ้าราศีเสี่ยงคืนหนึ่งปุณนาติวเสถึงวันโลนรุ่งเจ้าแจ้งควายมาหาแล้วพรานเนื้อก็เข้าไปไหวเจ้าราศีแล้วสั่งอำลากลับคืนไปสู่เรือนแห่งตนวันนั้นแลสาปีพระลิญาตั้งที่สวาในเมื่อพรานมาถึงเรือนแห่งตนดังอันยามนั่นนางเมียแห่งพรานหันผัวตนขึ้นมาสู่เรือนมีมืออันเปล่าได้บ่มีจีเนื้อมาสักหน่อยนางผู้เป็นเมียลวดมีกรรมต่ำก้อยน้อยใจมากนักจริงกล่าวกับผัวตนว่าดูราใจผู้ถอยได้วันนี้และดังหรือมึงบ่หาบจีนมาดังเมื่อก่อนดังหรือเจ้าอยู่กินกับโดยกันใดนั้นจะต่อไปนาอันว่านางเมียของใจพรานนั้นก็ด่ารำไรไปมาหลายประการส่วนพรานป่าผู้เป็นผัวเต้านั่งอยู่ตนเดียวบ่มีกรรมโคตรเลวสันใดโดยสภาวะอันตนรักษาศีลเต้านั่งกล่าวลำเปิงถึงศีลแห่งตน
ว่าพันเตพัดเตดูรานังเหยตั้งแต่นี้ไปเมื่อนากูพี่ก็รักษาศีลห้าบ่ฮือขาดก็เพื่อเฮาตั้งสองจักได้ถึงสุขมีสัมปติมั่งมูลตุ้นเต้าแต่การละอันนี้ไปตลาบต่อเต้าญาวจีวังและนางเฮยดูแลนางกูปีนี้จักเอาว่าจีนมาดังเมื่อก่อนได้จะรือจักไปเอวสะแวงหาข้าเนื้อเบื่อขณะเบื่อคนของป่าดังอันเมื่อก่อนก็บอดได้เสียแล้วแม่นว่าตายเสียก็ยังแควนผ้าเสดกว่าอันมีชีวิตอันบอดได้รักษาศีลจะและในเมื่อพรานผู้เป็นผัวกล่าวแล้วนางผู้เป็นเมียก็เล่งมีกรรมเครื่องเกียรติมีกรรมสมเสียดกว่าเก่าซ้ำดาพรานผัวโดนเล่าบ่แล้วส่วนพรานเนื้อโดนผัวก็ลูกเตียวไปมาโดยอิลิญาบถตั้งสี่ล่ำเปิงถึงสรณคมและศีลแห่งตนอันฮับมาแต่สำนักแห่งเจ้าราศีแม่นว่านางเมียมาดาอยู่จะจาดพรานก็นั่งอยู่จะกว้ายบ่จะตอบกำนางบ่มีใจจะต่ำก้อยน้อยใจยะประดุจจะดังบ่ได้ยินคำโจมด่าอันห้อนแสบใหม่แห่งนางเมียตนนั่นและนางปานดังนางผู้เป็นเมียนั้นมีโกธากระแข็งยินรำคาญมากนักซ้ำจำเริญด่าผัวบอกขาดสายตั้งแต่เจ้าถึงควายด่าโดยปริยายครับควายนางด่าบ่ได้เว้นสักวันก็นางตื่นขึ้นมาแล้วก็ซ้ำด่าลวงลายด่าครบทวน7 วันมารอดแล้วพรานเนื้อตนผัวก็มีหัวใจอินดูในเมียตนจริงกล่าวกรรมวันอ่อนเล่าลมใจนางเมียว่าพัดเทดูรานางอันเป็นที่ฮักจำเลินใจเก็บปีเฮ้ยส่วนสองเฮาเกิดมาเป็นคนตุกเรรนเดือดไม่ทมอดไรเข็นใจหาเข้าของสมบัติใดโดยยากสิ่งของหิวหอดเงินคำมาบ่มีสมบัติอันใดเหมือนเปิ้นก็เพราะกรรมวิบากของเฮาอันได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาแต่ปางก่อนอันหนึ่งก็บ่ได้รักษาศีลสองเฮาเกิดมาในชาตินี้จริงเป็นคนทุกข์ไร้เข็นใจบ่มีสิ่งอันใดสักสิ่งแดนแต่นี้ไปนาเฮาเปิงกระทำบุญหือตานรักษาศีลฟังธรรมเมตตาภาวนาไปใจเตอะส่วนว่านางผู้เป็นเมียพรานเท่ามีชาติอันว่ายากสอนยากนางเกิดมาเป็นกาลกินีเครือบขาบใจนางหยาบจ้ากล้าขนองนางใจหมองด้วยกรรมเกียรติไปในสมเสียดจมด่ามักคมว่าผัวตนว่ายิงใจในโลกฝุ่งอันใจโหดกระทำบาปตายละจากเมืองคนเอาตนโหนเข้านรกเดือดใหม่เขาก็บอกคืนมาบอกกู
สักคนส่วนฝูงคนใจบุญฮือตานหนุนจะใจเอาตัวไฟหักษาอยู่เมตตาภาวนาตายแล้วว่าขึ้นเมืองฟ้าเขานั่นก็บ่ได้กว่าขึ้นมาจะสัญญาบ่ข้ามก็บ่มีสักคนดูกระราใจผู้ร้ายมือศีลเมืองนั่นเป็นดังหรือจาตัวกูนี่นาหาสั่งจักกินบ่ได้จักเอาอันใดมาอย่าใส่ก็เตี้ยงว่าจักได้ถึงชิบหายตายไปจะแลนางผู้เป็นเมียร้องล่ำให้จมด่าผัวตนอยู่ใจใจอาถางติวสังในวันทวน8มารอดพรานจริงข้านิ่งใจว่าอันว่าศีลแห่งกูนี้ร้อยว่าจักเป็นสาทานเสียแก่กูควันกูน้ำเมื่อเวนคืนไว้แก่เจ้าระเสดังเก่าเล่าเตอะเหตุว่าเมียแห่งกูเป็นคนร้ายสาหดมีกรรมกราโหดสมเสียดมากล่าวกรรมเกียรตินักนาศีลอันผ่าเสดดวงนี้กวนกูเอาขืนไว้กับเจ้าละสีตนอยู่ดงลีดังเก่าเตอะกันขาดนิ่งใจสันนี้แล้วพรานป่าก็เข้าไปสู่สำนักแห่งพระราศีจากกำดีกล่าวกาถาว่าปัญจศีลังวะลัญจะอาสาธารนางพานเตข้าแด่เจ้าเลอสีอันว่าศีลห้าเสนนี้ผู้ข้าหาไปจากเจ้าละสีเป็นของดีล้ำเลิศเป็นของประเสริฐบอกกวนฮือเป็นสาธารณะแก่คนผู้ถอยข้านี้ก็รักษาไว้บ่ได้ขอคืนไว้แก่เจ้ากูดังอันขอเจ้ากูจงหับเอาศีลอันประเสริฐนี้ไว้อยู่วักกับด้านเจ้าดังเก่าเตอะว่าอันตะตาในกาละยามนั้นเจ้าละเสได้ยินกำแห่งพรานปรามากล่าวขืนศีลแก่ตนดังอันก็ย้ายแย้มขะเนงใจโตว่าอะโหวัตาโอยนอพรานผู้นี้เป็นผู้ผิดแผกกว่าคนตั้งหลายในโลกหับศีลไปแล้วป้อยบอกใครหักษาเหตุกูว่าเป็นสาธารณะว่าอันไผคนใดหับเอาแล้วบ่หอนเอามาคืนเหมือนมึงพรานผู้นี้สักคนยินบอกเคยได้หูได้หันสักเตื้อดีเลพระฤาษีขะนิ่งสันนี่แล้วจริงกล่าวว่าดูราอุบาสกศีลอันผ่าเสดอันต้านมาขอคืนแก่ขาดนี้ก็บ่ใจศีลแห่งกูหากเป็นศีลแห่งพระพุทธเจ้าอันกูได้เหียนเอามาแต่สำนักแห่งพระพุทธเจ้าเดลีพิว่าต้านรักษาบทใดแต่ก็จงเอาไป
ขืนไว้แก่พระพุทธเจ้าปุณเตโสตัสสะวัจจะนังสุตวาพรานป่าได้ยินกรรมเจ้าลาสีกล่าวก็มีหัวใจอันโจมชื่นยินดีแล้วย่ออันจุลีไว้ว่าพันเตข้าแด่เจ้าราศีข้าหากยินดีใจจ้าเหตุใครหันหน้าพระพุทธเจ้าผู้ข้าบ่หอนเกยหันพระพุทธเจ้าอยู่สถานที่ใดเล่าจาพระพุทธเจ้าเป็นตนใหญ่ในโลกนี้ข้าบ่หอนได้ยินได้ฟังสักข้าขอพระฤาษีเจ้าจุงบอกแก่ข้าเลี้ยวปันรีบเตอะยามนั่นพระฤาษีจริงกล่าวว่าดูราอุปาสกาเอ๋ยพระพุทธเจ้าตนนั้นชื่อว่าสิกขียังอยู่ดีสำราญในสถานวิหารอันสุกเกษมชื่อว่าสุรุณาจิระคันธวิหารแดนแต่นี้ไปไกลได้123โยจนะพิวาทนับเป็นวาก็ได้1,320,000 ปันวาก็มีแลพรานป่าได้ยินกรรมพระฤาษีกล่าวแล้วก็ไว้อำลากราบขึ้นไปสู่เรือนแห่งตนในวาโลนโรงเจ้าพรานก็เอาเข้ากระใต้เข้าถุงตั้งกันทะของหอมและดอกไม้ก็เตียวไปสู่ป่าไม้หิมพานต์พรานเตียวหนต่างกลางป่านั้นได้ประมาณว่าได้เดือนหนึ่งเสียงหนต่างได้7โยจนะก็ไปรอดเมืองชื่อว่าสุตินะในคณะยามนั้นพญาสุตินะราชาพญาเจ้าเมืองหันพรานป่าเข้ามาไว้ตนดังอันพญาก็จะถามว่าดูรามต้านจากป่าที่แดนใดนี่จ่าพรานป่าก็ทูลไว้ว่าเทวะคาเดมหาราชเจ้าข้านี้เป็นพรานป่าหับเอาศีล5มาแล้วป้อยหักษาบทใดก็จักเอาไปขืนแก่พระพุทธเจ้าว่าอันและพญาสุตินะก็จริงกล่าวว่าพิว่าต้านไปไวพระพุทธเจ้าแล้วจงนำเอากรรมวิบากแห่งเวียงแห่งเฮานี้ไปไฟก็มาไม่อยู่จูปีขี้ยะอันไฟมาไม่เวียงนี้จักเป็นเหตุอันใดแก่ตนเราผู้เป็นพญาเล่าจะต้านพรานไปแล้วจงนำเอามาบอกแก่เฮาเตอพรานก็หับเอากรรมแห่งพญาว่าสาธุดีและแล้วก็ไว้อำลาพญาไปหันแลปุลาโตเบื้องหน้าแต่นั้นไปหน้าพรานก็เตียวไต่ไปตามหนทางอันไกลได้3โยจนะนับเป็นวาได้24,000 ปันวาก็ไปปะหันใส่งูตัวใหญ่เต้าลำตันนอนเกี่ยวแวดจอมปลวกอันสูงใหญ่อันมีจิมไกลละแวกหนต่างเตว
งูตัวนั้นหันพรานป่าเตียวมาดังอันก็กล่าวว่าดูลาต้านจักไปสถานที่ใดนั้นจะพรานกล่าวตอบว่าข้าจักไปสู่สำนักพระพุทธเจ้างูหลวงกล่าวว่าดูราพรานพิวัตต้านไปสู่สำนักพระพุทธเจ้าแต่ดังอันขอจูงนำเอาข่าวสารแห่งข้านี้ไปบอกแก่พระพุทธเจ้าว่าตัวข้านี้นอนเกี่ยวรอบอยู่เฝ้าจอมปลวกมาก็เมินนานมากหนักมีประมาณว่า100 ปีแม่นจักหนีไปทางไหนก็บ่ได้จากเป็นกรรมวิบากสันใดนั่นจะขอต้านจงนำข่าวสารกลับคืนมาบอกแก่ผู้ข้าพ้องแด่เถิดนางยามนั้นพรานเนื้อก็หับเอากรรมแห่งงูว่าดีๆแล้วก็หนีไปสู่หนทางอันไกลได้สีโยจะนะก็ซ้ำไปถึงเมืองแม่ไม้ในเมืองนานเต้ามีผู้หญิงเป็นพญาเจ้าเมืองมีเสนาสนมต่างหลายเป็นปริวารหาพ่อใจบ่ได้สักคนมากว่ายิงตั้งหลายในเมืองนั้นหาผัวบ่ได้สักคนนางตั้งหลายฝูงนั่นกันถึงกาลละเมื่อเดือนเก่าก็มีหมาปูตัวหนึ่งมีหมูหมาตั้งหลายอันมากหากเป็นปริวารก็เอากันมาเสพนางต่างหลายฝูงนั้นก็ถลงข้าพระเกิดกันเกิดออกมาเป็นลูกใจยิ่งตั้งหลายก็นำเอามาฮื้อมาคบลูกฮื้อตายเสียกันเกิดมาได้ลูกเป็นแม่ยิงเขาตั้งหลายจริงจักหันพระเนื้อเตียวต่างไกลเข้ามารอดเมืองตนก็มีหัวใจโจมชื่นยินดีมากนางก็กล่าวว่าโพดุราต้านผู้ใจจักไปสถานที่ใดนั้นจะพรานก็กล่าวว่าดุรานางต่างหลายข้านี้จักไปสู่สำนักพระพุทธเจ้ายามนั้นนางต่างหลายจริงกล่าวว่าดูลาเจ้าพ่อใจตูข้าตั้งหลายอยู่ในเวียมที่นี้ก่อนสมฤทธิมั่งมีโดยติปะสัมปติมากนักเต้าว่าตัวข้าตั้งหลายบ่มีพ่อใจมาอยู่เป็นผัวอันหนึ่งจักเป็นกรรมวิบากอันใดแห่งผู้ข้าตั้งหลายนั่นจะขอเจ้ากูจงนำเอาข่าวสารมูลเหตุนี้ไปไว้พระพุทธเจ้าโดยเมื่อเจ้ากูกลับคืนมาแล้วก็นำวิบากกรรมมาบอกแก่ข้าตั้งหลายแด่ทลาพรานเนื้อก็หับเอากรรมแห่งพรานยิงแห่งยิงตั้งหลายแล้วก็หนีไปโดยหนทางไกลได้หาโยจะนะก็ไปหาใส่จ้าง2 ตัวกำลังจนกันอยู่มีเลือดไหลตกอาบย้อยไหลเป็นถอยลงมาบอกขาดสาเหตุว่าใดจนกันมาบอกขาดสักวันได้จนกันติดต่อบอสวะบอกวางในวันอันพรานเนื้อ
มานานก็กล่าวว่าดูราใจเจ้าจักไปสถานที่ใดจริงเตียวมารอดยังเฮานั่นจามีการุทธโกพรานก็ขานตอบว่าดูราจังเฮาจักไปสู่สำนักแห่งพระพุทธเจ้าจ้าง2 ตัวก็กล่าวว่าดูราเจ้าผู้ใจกันเจ้าไปรอดแล้วจูงนำเอาข่าวสารกรรมวิบากอันเผื่อข้าตั้ง2มาจนกันสันนี้ก็พร่ำเมินนานมีประมาณว่าได้100 ปีบอกกาดบอกกาจากกันได้จักเป็นกรรมวิบากเนื่องใดจะขอเจ้าไปถามพระพุทธเจ้าแล้วกลับคืนมาบอกแก่ผู้ฆ่าทั้ง2พ้องเตอะพรานก็หับเอากรรมแล้วก็หนีไปโดยหนต่างไกลได้หาโยจะนะก็ไปหันใส่2 คนผัวเมียใจผู้เป็นผัวหาบซาเล็กนำไปก่อนหน้านางผู้เมียเตียวตามหลังซาเล็กนั้นเต็มไปโดยแต่งเล็กแดงอันลูกเป็นเปลวไฟเอาไม้อยู่ตึงวันตั้งคืนขาทั้ง2ผัวเมียก็กล่าวว่าดูราเจ้าพ่อใจจากไปสู่สถานที่ใดเฮจาพระเนื้อก็มากล่าวว่ากูจักไปไวพระพุทธเจ้าและ2 ขาผัวเมียจริงกล่าวว่าดูราพ่อใจผีว่ามีดังอันดีนักและด้วยเหตุว่าเผื่อขาทั้ง2ผัวเมียนี้ทะลงวิบากได้มาหาบซาเล็กแดงอ่านฮอนลูกเป็นเปียววู่ใหม่อยู่สันนี้จุยามวันบ่อาจจักปล่อยโป่งวังเสียได้เป็นทุกข์มาดไม่ลำบากเห็นใจนักหนาอันนี้จักเป็นกรรมวิบากอันใดแห่งเพื่อข้าเมื่อก่อนนั้นจะขอเจ้ากูจูงถามพระพุทธเจ้าดูแดดเตอะเมื่อเจ้ากูปิกกลับคืนมาแล้วเนี่ยมาบอกแกเพื่อข้าทั้ง2ผัวเมียโดยเตตัดสมิงมคันตะเรเอกังมหายาขังสัตตารมะนังติสวาพระเนื้อก็หับเอากามนานลวดหนีไปเถิงละแวกหนต่างก็ไปหันใส่ยักษ์ใหญ่มีลำตัวสูงประมาณเจนต้นเจนตานต้นตานต้นลานอยู่ในเหล่าป่าใหญ่มีหัวก้มลงไปต่ำไตร้องล่ำให้ไปมาถ้าลองทุกขเวทนามากนักหนามีมือทั้ง2กำกุมอันทะแห่งตนไว้อันทะแห่งมารมีกลิ่นอันเน่าอันเหม็นนาอบทะลบไปทั่วป่าใหญ่ต่างมวลยักษ์ผู้นั้นก็ก้มเล็มกินลูกอันทะอันเน่าเหม็นแห่งตนมันสตาหารพรานป่าจะเดินหนต่างมาลอดตนจริงกล่าวว่าดูลา
พ่อใจเจ้าจักไปสถานที่ใดนั่นจะพรานป่าก็กล่าวว่าเฮาจักไปสู่สำนักแห่งพระพุทธเจ้าดีเลงยากตนนั้นจริงฝากกรรมไปไว้พระพุทธเจ้าว่าข้านี้อยู่ในป่าเหิงเมื่อนานพระมันว่าได้500 ปีได้สะเวยทุกขเวทนามากนักได้กินลูกอันทะแห่งตนอันเน่าอันเหม็นเอาเป็นอาหารของกินแห่งข้าขอเจ้าจงไว้พระพุทธเจ้าสันนี้แล้วนำเอาข้าวกรรมวิบากกลับคืนมาบอกกล่าวแก่ข้าพ่องเตอะพรานป่าหับเอากรรมฝากแห่งพญายากแล้วก็หนีไปวันนั้นและเอกังนากลังตะโตมหันติปุลิโสวสันติส่วนว่าพรานเนื้อผู้นั้นเตียวหนต่างกายมาตามลำดับก็มาถึงเมืองหนึ่งเตียนย่อมมีผู้หญิงแควนน้อยมีพ่อใจหากแควนมากเหตุว่าในเมืองอันนานเมื่อผู้หญิงถ้าลงขาพระบัวละมวนแล้วผ่าสูตรลูกออกมาล้างแม่ก็ได้ลูกป้อยใจส่วนนางผู้แม่ลวดตายไปล้างพ่องผ่าสูตรได้ลูกเป็นหญิงผู้แม่ก็ตายผู้ลูกก็ตายกันบัดได้ลูกป้อยใจแม่ก็มาตายเสียเหตุดังอ่านเมืองอันนี้จริงมีป้อใจนักว่าแม่ยิงเพื่ออันแลยามนั่นเขาหันพรานเนื้อเข้ามาสู่เวียงตนจริงกล่าวว่าดูลาเจ้าป้อใจต้านจักไปตีได้นั่นจะเขาก็ได้หูว่าจักไปสู่สำนักแห่งพระพุทธเจ้าเมืองจริงฝากข่าวไปไว้ถามว่าเมืองแห่งผู้ขาทั้งหลายได้เถิงทุกข์ลำบากมานานได้500 ปีจักเป็นวิบากกรรมอันใดนั่นจะขอด้านจงนำมาบอกคืนแก่เจ้าเมืองนี้พ่องเตอะพรานเนื้อก็หับเอากรรมนั่นแล้วลวดอำลาเตียวหนต่างไปแถมเล่าก็ไปถึงด่านป่าใหญ่ในละแวกกลางต่างก็ไปหาหมู่งัวป่าตั้งหลายมากนักงัวลางตัวมีหน้าตาเหมือนดังคนในโลกมีตัวอันสูงใหญ่ประมาณเต้าตัวจ้างไปสานฝูงงัวตั้งหลายก็เอากันมาหาบต่างเล็กมีไม้การและข้าเจ้าเปก็เป็นเล็กหาบต่างก็เต็มไปโดยเล็กอันเหลืองแดงฮ้อนใบลูกเป็นเปลวไฟเอาใบอยู่เหนือหลังถ้าลงวิบากเป็นอันฮ้อนขะหายหาความสบายบทใดจากโอดตนนิ่มบทใดจริงลูกเล่นหกไปมาขับไขว้เป็นดังนี้ใจเหิงนานงัวใหญ่ตั้งหลายฝูงนั้นหันพรานเนื้อมาถึงจริงกล่าวว่าเจ้ากูจักไปไวพระพุทธเจ้าดีนักและเจ้ากูจงเอาข่าวสารแห่งตูขานี้ไปบอกธรรมแก่พระพุทธเจ้าร้อยว่าจักเป็นกรรม
วิบากอันใดปางก่อนแห่งฝูงคาอันจาเจ้ากูกับขึ้นมาแล้วเนี่ยมาบอกแก่ตูคาตั้งหลายพ้องแดดเตอว่าอันก็มีหวานนานและนาสิงสาจาตะกังนิติตังขีญาอันกล่าวจาห้องพรานป่าคืนศีลก็บังคมสมเรศเดวันนี้ก็ได้เทศนาธรรมพรานคืนศีลก็จบไปแถมผูกหนึ่งเวลาก็จะหมดลงท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังธรรมซึ่งอาตมาเทศไปวันนี้หลังจากที่พรานป่าจะเอาศีลไปคืนให้กับพระพุทธเจ้าในระหว่างกลางอาทิตย์เดียวต่างไปนั้นก็ไปพบไปปะอย่างหลายๆอย่างนับตั้งแต่ไปพบไปปะใส่เมืองถูกไฟไหม้เพิ่นก็ฝากกรรมไปถามเป็นกรรมอันใดเดียวไปแถมไปปะใส่งูใหญ่ตัวเต่าลำตาลหัดจุ่มปวกงูก็ฝากกรรมไปถามพระพุทธเจ้าว่ามันเป็นกรรมอะไรยังไปแถมก็ไปปะใส่ไม่ยิงสมสู่อยู่กับหมาลูกเกิดมาเป็นพ่อใจก็เอาหื้อหมาครบตายเอาเหลือไว้เฉพาะไม่ยิงมันเป็นอะไรยังวันนี้เดียวไปแต่แหมก็ไปปะหลายอย่างด้วยกันพอผ่านไปปะสิ่งต่างๆที่เปิ้นฝากไปถามล้อมันเป็นกรรมวิบากอันใดถ้าต้องมาทะลงทุกวิบากไปทางใดก็ไม่ได้ไปมันเป็นกรรมอะไรยังพรานฮับเอากรรมต่างๆที่ไปปะสิ่งสารสัตว์ไปปะอย่างในป่าตามหนทางที่เขาฝากกรรมไปถามก็จะได้เอาไปถามพระพุทธเจ้าแล้วเมื่อพระพุทธเจ้าเปิ้นตำนายแต่ตักว่ามันเป็นกรรมวิบากจะได้พอพรานนี่ก็จะตอนปิกบ้านก็คงจะไปปะต่างๆเหมือนเดิมก็จะเอากรรมวิบากต่างๆเหล่านั้นมาบอกฮือที่เขาฝากกรรมไปถามเจ้านี้เวลาก็หมดลงแล้วเนอขอนำรายการจากครูบาอาจารย์ภิกขุสงฆ์องค์สมณเณรพอออกไม่ออกศรัทธาพุทธศาสนิกชนไปก่อนขอความผาสุกความเจริญในศีลในธรรมจงได้บังเกิดมีกับสมณศรัทธามูลศรัทธาจุตนจุองค์จุผู้จุคนอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกันเนออายุวันโนสุขังปะลังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัตตานันเจติอิมังธรรมเทสนังสัทธาภาสกะลาวะเนวิหะลันโตโพธิราชกุมารังอารัมภกะเทสิสัทธาอันวาสัพปัญโยพระพุทธเจ้าวิหะรันโตพงย่างอยู่สำลานพระเพสกะลาวะเนในวิหารชื่อเพสกะลาวันอารัมภะพระก็พาโรโพธิราชกุมารังพยังโพธิราชกุมารกาเลสิยิ่งสำแดงไว้อิมังธรรมเทศนายังธรรมเทศนาอันนี้ว่าอัตตานันเจดังนี้เป็นเก้าขอหนุ่มเทายิ่งใจผู้คงควายไข้พรากหนีพ้นจากสงสารถึงนิพพานเวียงแก้วเป็นที่แล้วกะเสมใจจุงฟังไปแต่ตนติดสืบสนถึงปลายบัดนี้แหละนากิจละดังเฮาจักหูมันนิสัยหน่อเต่าไทยโพธิราชกุมารฮือจ้างผู้จำนาน
เฮือจ้างผู้จันนันฉลาดสร้างภาษาใสสีแปลงอันงามดีพาเสดชื่อโกกานาทะเลชื่อว่าโกกานะทะเลิดเลือนไหลเลืองไหลเป็นบ่เหมือนไผ่เต้ใส่ภาพโลกไตจุมปูยามแลดดูสันสองตัดลอยอยู่ตั้งลอยอยู่ห้องเวงหาตนละจ้าไข้หูจริงถามจ้างผู้ปกแปงว่าหอคำแดงวิลาศคือภาษาใสสีอันงามดีนี่ใส่ต้านเกยใดกระทำมาแก่พระญาต่างดาวหรือแก่เต้าเมืองใดจ้างก่อไขบอกเล่าว่าพงเป็นหลังเก้าเดเลนายปุลีต่างไทยยังบอดใดกระทำมาหนอพญาโพธิราชก็กึดขวาดในใจว่ากันมันไปก่อสร้างแก่เจ้าจ้างไกลตาภาษานี้นะสร้างก่อนก็บ่หอนอัศจรรย์กวนข้ามันอย่าจ้าหรือเอาดาบกราเจียงจินตัดมือตินเสียงขอดหรือหื้อตามันบอดตั้งสองบ่ฮือมันป่องไปสร้างยังภาษากว้างเมืองใดกันคาดดิ่งใดเมียนแล้วก็บอกเสียวแก้วเตรียมตนก็มิงหันและนาโซโอโฮโอโอมานะโวอันว่าใจหนุ่มเนาสหายเจ้าโพธิราชกุมารหูข่าวสารดังอันก็กึดดันในใจว่าหนอห่อใจเจ้าจ้างจักฮื้อจ้างชิบหายคนมี10 ปะลายนี่ใส่นับก้าบดได้ดีเลยกวนไขว่าที่เก่าโอฮื้อนายจ้างหูขี่ยากันพิจารณากึดสอดก็แจ้งสอดเตียวไปแล้วก็ไขโอกาสถามจ้างผู้ฉลาดกระทำการว่าภาษายังคันใหญ่กว้างยังหล่อข้างสั่งจาจ้างก็จะตอบถอยว่าภาษาซอยห่อใจบ่หล่อมีบ่หล่ออันใดแต่สายเมียนเสียงควายดีงามส่วนใจรามหนุ่มเนาก็บอกเล่าอาการว่าเจ้ากุมารโพธิราชจักฮือตันพินาศชิบหายอยู่บอดได้ประมาทอย่าอยู่ได้ประมาทจงกึดขวาดหันภัยเนี้ยสันใดจักฮอดจงกึดขอตามพญาจ้างก็มาหาจากล่าวเกว่าเฮายินดีแต่ดีเลยต้านเมไมตรีมากล่าวโอฮือเฮาหูความในเนี้ยสันใดจากรอดพ้นจากขอดความตายจากเฮาจักอุบายเกิดไว้ต้านหยาดใดมองใจแดดเตอะยามเจ้ากุมารมารอดเลงตาสอดจะถามว่าภาษาดงามนี้ใส่เมียนเสียงควายดังใจหรือมีอันใดยังค้างจุ่งกล่าวอ้างไขมา จ้างแสงจ่าขาบไว้ว่ายังบ่เมียนควายดังหมายคือลวงลายควักต้องตกแต่งย่องไปในละเอียดเลือใจบ่น้อยข้าจะก้อยโทธรรมขอเจ้าห่อคำยศใหญ่อดใจไว้รอรา
คือคนต่างตาผู้แกวนนำให้เป็นบางเบาบอกฮือเขาอย่าจ้าเอามาฮือคาเรียวไว้ข้าอยู่ในแห่งห้องจักแต่งย่องเดียวได้อย่าฮือยิงใจหนุ่มเท่าหรือเต้าเจ้าบุญนาขออย่ามาสั้นพอออกปากรอจะถามลวงลายงามหลายแหล่ยามกล่าวเกจะค่อยคาบมีใจบอดตังจักได้ยั่งเสียการจักเมินนานเสียเปล่าบ่เมียนเล่าเรียวไว้ส่วนปัจจาเข้าแหละน้ำกันกาละพร่ำเติงมาภริญาข้าคอยหรือลูกน้อยยิงใจจักคงควายบอดจ้าส่งมาฮือข้าตามมีขอเจ้าปุรีพัมหูตามข้าอูไข่กำเจ้าห่อคำโปธิราชก็อนุญาตจุประกาศแล้วแต่งคนหาน้อยใหญ่เวทภาษาไว้จุปายย้อนคะนิ่งหมายกึดสอดบ่เฮือนายจ้างรอดนี่แล้วอภิวันก้มเกลาขอพระพุทธเจ้าพันภายนำภิกขุหลายมวลหมู่ขึ้นไปสู่ไปบนพระตัสสะปนตนสักสวัสดบ่ย้ายบาทพันภายแม่นเต้าถวายขาบใบทวนครบไว้สามตีพระมุนีบ่ยัวลิญาติคือบ่ย้ายบาทไกลกลาเต้าและตาพอเล่ายังมหาเทนเจ้าอานนท์ผู้อุปาถากโตโอโหอยู่ใกล้ฮือหูควายสัญญาพระมหาสัจเจ้าหูเงื่อนเก้าความในจริงจักไขโอกาสว่าผ้าปูลวาดเป็นต่างขอเจ้าหอกวางยศใหญ่ล้อนเมียนไหวเปลี่ยวปันพระเล็งหันไปนาบ่ย่ำพาเดลีเจ้าปุรีโพธิราชฮือโคนจะลาเตรียมตนรีบเรรนบ่จ้าล้อนเมียนพาตามกรรมพระองค์คำปิ่นเก่าคือพระพุทธเจ้ายอดจินมานก่อนนายนาการแกวนใจเมียนพาไว้เสียไกลก็กลาไกลยัวริญาติยกย้ายบาทพันภายนำภิกขุหลายมวลหมู่ขึ้นไปสู่ไปบนก็มีหันและนาก่อนถวายบิณฑิบาตเมียนเสียงขาดบัวระมวลกาละ